ก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์กับวรรณสิงห์ประเสริฐกุลคุณหายไปไหนมาวันก่อนก็มีคนถามผมอย่างนี้เป๊ะเลยสิงห์หายไปไหนเนี่ยเราก็โปรเจกต์ลับที่เขาซุ่มทำมากว่า2 ปีแต่ก่อนเราเห็นพวก BBC พวก Nat Geo เขาถ่ายกันทีละ 3-4 ปีแล้วก็บ้าเพราะว่าตอนนี้โอเคเข้าใจละคอนเซปต์ของสารคดีชิ้นนี้มันคือ7สงคราม7ทวีปก็มีช่วงที่แบบสัมภาษณ์อยู่แล้วระเบิดลงจริงๆก็ถ่ายได้ด้วยและบทบาทใหม่ในสภาการเมืองจะช่วยให้สิ่งแวดล้อมไทยดีขึ้นได้ไหมถามว่าหายไปไหนอีกด้านหนึ่งเนี่ยไปนั่งอยู่ในตำแหน่งหนึ่งชื่อว่าที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำหน้าที่สรุปผลรายงานของพวกเราตรงข้างบัลลังก์เลยในสภาสวัสดีครับทุกคนผมมารายงานนี่ไงเอาขยะเข้าสภาใช่ทุกคนแบบเห็นดีเห็นงามหมดคุณหมอชลน่านบอกว่าผมไม่รับไม่ได้หมอชลน่านตีตกเพราะทำรายงานมาบางเกินไปปัญหาขยะจะไม่ถูกแก้ใช่ไหมปัญหาขยะจะถูกแก้เมื่อเราหาจุดลงตัวเชิงการเมืองได้กับฝั่งรัฐบาลถ้ามีโอกาสสัมภาษณ์ใครก็ได้บนโลกทั้งที่มีชีวิตอยู่และจากไปแล้วอยากสัมภาษณ์ใครและอยากถามอะไรโอ้โหขอคิดแป๊บนึงนะมีคำถามอีกนิดเดียวครับคุณจะเป็นสสไหมพอดแคสต์นี้สนับสนุนโดยแอนซิลฟูกที่นอนอันดับหนึ่งที่คนเกาหลีไว้วางใจด้วยเส้นใยหรือสตริงหลาย10 ล้านเส้นรองรับทุกสรีระการนอนลดอาการปวดหลังและเรายังสามารถปรับระดับความนุ่มความแน่นได้เองถึง10 ระดับด้วยชุดสมาร์ทคอนโทรลเลอร์ไม่เก็บไรฝุ่นลดสาเหตุของโรคภูมิแพ้ได้ที่นอนแอนซิลนะครับที่นอนที่เป็นนวัตกรรมนะครับฟูกที่นอนที่พี่ก้องใช้เองรีวิวเองทำจากวัสดุที่รีไซเคิลได้ 100% ม้วนเก็บได้ประหยัดพื้นที่ทั้งการขนส่งและไม่เป็นภาระต่อโลกฟูกที่นอนที่ดีต่อสุขภาพดีต่อโลกแอนซิลกรีนใจช็อปแหล่งรวบรวมไอเทมที่จะทำให้ไลฟ์สไตล์รักโลกของเราง่ายขึ้นทั้งเครื่องกำจัดเศษอาหารแก้วเครื่องดื่มกล่องอาหารพกพาหลอดใช้ซ้ำได้หาของขวัญของใช้เพื่อไลฟ์สไตล์ใส่ใจโลกลองเข้ามาดูที่เพจ Green ใจช็อปกันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์นะครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมก็เรียกว่าเป็นผู้รันวงการมาหลากหลายวงการมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการนักสารคดีวงการสิ่งแวดล้อมนะครับและล่าสุดนี่เข้าไปอยู่ในสภาแล้วนะครับนะครับหลายคนอาจจะแบบคิดถึงเขานะครับเพราะว่าตอนนี้เขาอาจจะโผล่มาหน้าสื่อเนี่ยถี่น้อยกว่าเดิมไปเยอะนะครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดตชีวิตของเขากันนะครับและมาดูว่าสิ่งที่เขากำลังผลักดันอยู่กำลังรันวงการใหม่อยู่นะตอนนี้เป็นยังไงนะครับสวัสดีครับวรรณสิงห์ครับสวัสดีครับผมตอนนี้จะรันอีกวงการหนึ่งอะไรครับวงการพ่อคอกี้ฮะพ่อคอกี้วันก่อนไปงานแบบนัดคอกี้20ตัวมาแข่งกันเลยคอกี้ตัวนี้เห็นในไอจีอยู่เพิ่งมาเมื่อประมาณ 4-5 เดือนเนี่ยครับ 4-5 เดือนทำไมเราเข้าเรื่องนี้กันนะ จะคุยเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเป็นคนวงการหมาวงการใหม่วงการแดดดี้คอกี้ครับผมแล้วเป็นยังไงครับตอนนี้ผมน่าจะต้องถามคำถามนี้เริ่มต้นว่าคุณหายไปไหนมาวันก่อนก็มีคนถามผมอย่างนี้เป๊ะเลยใช่ไหมคือพี่กรุณาบัวคำศรีสิงห์หายไปไหนเนี่ยเราก็คือเราก็อยู่กับตัวเองใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้หายไปไหนเราทำงานตลอดแต่มาดูว่ะไม่ได้ปล่อยอะไรมาเกือบ2 ปีแล้วแต่แทบไม่ได้ปล่อยงานอะไรจริงจังเลยหมายถึงคอนเทนต์ในช่องก็ดีสารคดีหรือว่ารายการทีวีหรือว่าหนังสือหรือแม้กระทั่งโดนเรียกไปสัมภาษณ์แบบนี้ก็น้อยลงเยอะนะฮะแต่ว่าสำหรับเราทำงานมาตลอด2 ปีกว่านี้แต่ว่ามันคลุกอยู่กับการอยู่เบื้องหลังซะเยอะด้านหนึ่งคือเบื้องหลังงานเดิมนี่แหละงานสารคดีแต่ว่าถ่ายแต่ก่อนเราถ่ายเป็นรายการถ่ายเป็นคลิปใช่ไหมตอนนี้เราก็พยายามทำสิ่งที่เขาเรียกว่าฟีเจอร์เลงด็อกิเมนทารีคือสารคดีเรื่องยาว1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงแล้วก็พยายามให้มันเข้าลงหรืออย่างน้อยก็เข้าไป Netflix เข้าไป Disney Plus อะไรอย่างงี้ให้ได้ซึ่งเนี่ยถ่ายมา2 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลยถ่ายมา2 ปีแล้วใช่ฮะแต่ก่อนเราเห็นพวก BBC พวก Nat Geo เขาถ่ายกันทีละ 3-4 ปีแล้วก็บ้าเพราะว่าตอนนี้โอเคเข้าใจละก็แต่ละช็อตแต่ละช่วงกว่าจะได้นี่คือแบบกว่าจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ต้องอยู่เพื่อถ่ายช็อตนี้ซึ่งตัดบางทีถ่าย20 วันปกติ20 วันเราต้องตัดรายการได้ประมาณหลายชั่วโมงมากฮะ20 วันตัดมาเหลือ10 นาทีบางทีไม่ถึงโอ้โหอะไรเงี้ยแล้วทั้งหมดเนี้ยก็คือคอนเซปต์ของสารคดีชิ้นเนี้ยมันคือ7สงคราม7ทวีปผมก็เอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่สงครามต่างๆครับแล้วก็
มันก็ต้องถ่ายตรงนู้นตรงนี้ทีแล้วก็เอามาปฏิดประต่อเป็นเรื่องร่วมกันแล้วก็ใช้เวลานานมากไม่เคยทำอะไรอย่างตั้งใจอย่างนี้มาก่อนแต่ว่าไปมาแล้วกี่ที่ครับตอนนี้ไปมา6แล้วครับเหลือแค่ที่สุดท้ายก็เนี่ยผมคุยคุณก้องเสร็จแล้วก็อีกประมาณอาทิตย์นึงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะบินไปถ่ายที่สุดท้ายคืออัฟกานิสถานแต่ว่าตอนนี้รอฟังดูแปลกมากเลยกำลังรอใบอนุญาตจากรัฐบาลตาลิบันอยู่ยังไม่ได้จองตั๋วเลยต้องขอใบอนุญาตจากรัฐบาลตาลิบันใช่ครับถ้าได้ก็ได้ไปถ่ายถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องรออีกเดือน2 เดือนด้านหนึ่งก็ซุ่มทำสิ่งนี้มาอยู่ก็คิดถึงการปล่อยงานเหมือนกันแต่อีกด้านหนึ่งก็ฟินกับตัวเองที่ได้ตั้งใจทำอะไรขนาดนี้แล้วมันเหมือนแบบเหมือนคนค่อยๆปั้นรูปปั้นอ่ะแบบกุ๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วการอยู่กับงานชิ้นเดิมมาตลอด2 ปีนี้เพื่อทำให้มันดีที่สุดก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งของการทำงานที่เป็นรสชาติใหม่หลังจากทำงานตรงนี้มา15-16 ปีแล้วพอมาเจอตรงนี้ก็เราก็ชอบแบบนี้เหมือนกันนะได้ตั้งใจปั้นอะไรสักอย่างที่มันแบบให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้จริงมากกว่าถึงเดดไลน์ก็ต้องส่งถึงเดดไลน์ก็ต้องส่งมันทำให้เรากลับไปดูงานเก่าๆตัวเองแล้วรู้สึกว่าเป็นงานเด็กๆมากเลยเพราะแบบว่าโหทำอะไรวะสิงคือแบบดูคือตอนนั้นเราก็ภูมิใจกับมันนะหมายถึงเถื่อนทราเวลที่ผ่านมาใช่คือทั้งเรื่องการตัดต่อการเล่าเรื่องจนถึงแบบว่าเรื่องงานภาพหรือแม้กระทั่งเรื่องความเสี่ยงคือพอเรากลับไปดูงานเก่าๆตัวเองก็มองว่าเป็นระดับ beginner ไปเลยเพราะว่าเราได้ไปลองทำในระดับต่อไปที่มันแอดวานซ์มากๆแล้วก็ได้เข้าใจว่าโอ้โหสมมติเราจะก้าวสู่วงการสารคดีระดับโลกเนี่ยมันยากขนาดไหนก็ยังไม่สำเร็จนะแต่อยู่บนเส้นทางนั้นส่วนอันนี้ตอบยาวเหลือเกินกลับมาตอบอีกเรื่องนึงคือถามว่าหายไปไหนอีกด้านนึงเนี่ยก็ทำงานเบื้องหลังเหมือนกันก็เข้าวงการการเมืองอย่างที่คุณก้องบอกจริงๆเราก็พอจะรู้กันอยู่ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับแต่เราให้คนที่ฟังรายการอยู่ก็คือว่าเข้าไปร่วมเป็นอาสากลุ่ม9 กรีนนะครับก็คือส่วนสิ่งแวดล้อมของพรรคประชาชนซึ่งก็มีหน้าที่ดันพรบด้านเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆหรือว่าอีกงานอีกด้านหนึ่งก็คือมีโอกาสพอไปทำอาสาตรงเนี้ยเขาก็ชวนไปนั่งอยู่ในตำแหน่งหนึ่งชื่อว่าที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งคณะกรรมาการนี้ทำอะไรก็คือเป็นสสหลาย10 คน10 กว่าคนมารวมกันแล้วก็บวกกับมีที่ปรึกษานั่งรอบๆรวมกันประมาณสัก30-40 คนอย่างเงี้ยคอยแก้ไขเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมเองก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นซึ่งไม่มีค่าตอบแทนอะไรนะครับแต่ว่าเราก็มีหน้าที่ในการอ่านเรื่องร้องเรียนของชาวบ้านจากที่ต่างๆแล้วพยายามหาวิธีซอฟต์มันโดยอาศัยหน่วยงานของรัฐให้ได้ครับก็เรื่องนี้ก็ทำอยู่ตลอดแต่ว่าแน่นอนมันไม่ได้ออกสื่อไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็เลยมีโอกาสได้คุกคลีวงการเมืองด้านสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะซึ่งอาจจะทุกคนได้ยินคำว่าการเมืองอาจจะคิดว่าโอ้โหการเมืองมันต้องแบบอย่างนี้อย่างหนึ่งแต่ว่าขอบอกเลยว่าไอ้ตรงที่ไปอยู่เนี่ยดราม่าฟรีมากๆมีแต่งานไม่มีดราม่านะครับเพราะมันเป็นเซกชันของคนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วก็แต่ก่อนอยู่เบื้องหน้ามาตลอดชีวิตการทำงานตอนนี้แบบแทบไม่ได้ปรากฏเบื้องหน้าเลยก็เป็นอีกฟีลนึงซึ่งเหมาะกับตัวเองในวัย40 ดีเหมือนกันค่อนข้างอินโทรเวิร์ตขึ้นเยอะแล้วก็นำไปสู่การที่แบบขี้เกียจโพสโซเชียลชิบหายก็เลยคนก็เลยไม่รู้เลยว่าแบบในชีวิตเกิดอะไรขึ้นบ้างนานๆก็โพสรูปหมาทีอะไรเงี้ยเมื่อวานเพิ่งเช็คว่าแบบ IG รูปสุดท้ายวันไหนก็ประมาณต้นเดือนตุลาโอ้โห2 เดือนเกือบ2 เดือนแล้วก็เลย2 เดือนโพสทีดูเหมือนเงียบๆไปก็เพราะอย่างนี้แหละครับเข้าสู่ช่วงอินโทรเวิร์ตและเก็บตัวแต่ว่ายังทำงานอยู่เสมอเถื่อนทราเวลที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างใช้แรงและใช้เวลาในการผลิตออกมาในแต่ละตอนเหมือนกันแต่สิ่งที่สิงเปรียบเทียบแล้วบอกว่ามันคราฟขึ้นมันอะไรอย่างเงี้ยจนมองไปว่างานเก่าคือแบบบิ๊กินเนอร์เลยอะไรแบบเนี้ยอันนี้มันคืออะไรครับด้านภาพก่อนเห็นง่ายสุดคือก่อนนั้นผมก็คิดว่าเถื่อนมันก็ภาพโอเคแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนช่วงหลังนี้ผมก็กลายเป็นเนิร์ดแบบเข้าวงการซีนีมาเลนวงการเลนอนาโมอร์ฟิกคือเดี๋ยวนี้คุณกล้องจะไม่เห็นผมใช้เลนออโต้เลยเลนหมุนตลอดแต่ก่อนก็ไม่เข้าใจว่าจะใช้กันทำไมว่ายุ่งยากตอนนี้พอเข้าไปศึกษาไม่ใช่การถ่ายคอนเทนต์แต่ศึกษาการถ่ายหนังแบบซีนีมาโตกราฟเฟอร์คือผู้ถ่ายภาพยนตร์เลยแล้วเอาวิธีการถ่ายภาพยนตร์เหล่านั้นมาใช้ในการถ่ายสารคดีมันเลยได้ภาพในอีกเลเวลนึงออกมาเลยแล้วก็รวมไปถึงงานหลังบ้านเช่นการเกลี่ยสีทำสีด้วยแต่ก่อนเราไม่เข้าใจว่าคนจะถ่ายเป็นหลอกทำไมเป็นหลอกถ้าคนอยู่นอกวงการไม่รู้จักถ่ายเป็นหลอกก็คืออันนี้อธิบายทางบ้านนะดีครับช่วงวิชาโปรดักชั่นคือถ่ายเป็นหลอกเนี่ยมันจะถ่ายออกมาเป็นไฟล์ที่สีซีดมากๆ
คุณก้องรู้อยู่แล้วผมจะบอกคุณก้องทำไมผมบอกทางด้านสิใช่ถ่ายมาเป็นไฟล์สีซีดมากๆเพราะอะไรเพราะมันจะทำให้ตรงส่วนที่เป็นเงากับส่วนที่เป็นแสงเนี่ยมันไม่ได้คอนทราสต์หรือมีความต่างกันเกินไปบางทีถ้าเราถ่ายเพื่อให้เห็นตรงสว่างชัดตรงที่เป็นมืดก็จะไม่เห็นเพราะมันต้องปรับแสงลงมาตรงที่เป็นมืดก็เป็นสีดำไปเลยเช่นเดียวกันถ้าอยากถ่ายให้ติดตรงมืดปรากฏตรงที่สว่างก็แบบเบิร์นหายไปเลยเพราะว่ามันสว่างเกินไปชอบความที่เป็นอาจารย์ด้านโปรดักชันมาก ถ่ายเป็นหลอกคือทุกอย่างมันจะจืดจางมากนะฮะดูเฉยๆจะไม่สวยแต่พอไปเข้าโปรแกรมปุ๊บลงสีปุ๊บทุกอย่างจะเหมือนแบบโอ้โหงดงามขึ้นมาทันทีนะฮะสีที่ทุกคนเห็นในโรงหนังส่วนใหญ่ก็จะเริ่มจากการเป็นหลอกอย่างนี้แหละคือเก็บข้อมูลสีแบบอย่างสีโซฟานี้อาจจะเขียวน้อยกว่านี้ประมาณ 50-60% อะไรเงี้ยตุ่นซีดแต่พอไปโปะปุ๊บในคอมนะมันจะเต็มแล้วมันสามารถปรับเป็นโทนไหนก็ได้โทนร้อนก็ได้โทนเย็นโทนโลกจิตโทนหวานโทนน่ากลัวสีมีผลกับจิตใจพวกเราเยอะมากนะครับแล้วก็กลับมาสู่ว่าวิชาการทำรายการเนี่ยก็คือทำสีด้วยใช่แล้วผมก็เข้าใจว่ามันสำคัญขนาดไหนในอารมณ์ภาพแล้วก็พอเราเข้าใจภาษาภาพมากขึ้นเนี่ยแต่ก่อนเราจะสื่ออะไรในรายการเทรนทราเวลเนี่ยเราก็จะพูดออกมานี่นะครับบ้าอะไรเงี้ยตอนนี้พยายามพูดให้น้อยที่สุดเอาภาพให้มัน impact สูงสุดแล้วถ้าภาพมันเอาอยู่แล้วไม่ต้องพูดเลยจะพูดต่อเมื่อว่าภาพมันเอาไม่อยู่แล้วภาพต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมหรือว่าคือคิดแบบคนทำหนังมากขึ้นเยอะอะไรเงี้ยให้ภาพให้ซาวให้อารมณ์มันดึงคนก่อนแล้วจากนั้นค่อยพูดเติมเข้าไปคือลดความเป็นสารคดีลงเยอะมากซึ่งอันนี้พูดไปคนก็ยังไม่เห็นงานก็ยังโชว์ไม่ได้เพราะมันยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะแต่ว่าเหมือนกับมองย้อนกลับไปก็คือสิ่งเหล่านี้แหละที่เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็แต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆถ้าเราตั้งใจว่าจะไประดับโลกจริงซึ่งเราก็นั่นคือเป้าหมายสูงสุดคือการเป็นนักทำสารคดีในเวที international ให้ได้ครับผมงานนี้น่าจะเหมาะกับคนดูที่เป็นต่างชาติมากกว่าคนไทยที่คิดเอาไว้เองเพราะอะไรหมายความว่า1คำว่าเพราะอะไรหมายความว่า1เพราะอะไรเราถึงอยากจะชิฟไปที่คนดูที่เป็นแบบเสียงต่างชาติมากขึ้น2เพราะอะไรคิดว่าคนไทยอาจจะไม่ได้ชอบรสชาติแบบนี้1คือเป็นหนังซีเรียสเนาะแล้วก็บวกกับตัวผมเองเนี่ยผมแทบไม่ได้เสพสื่ออะไรของไทยเลยทั้งหนังสือทั้งภาพยนตร์ทั้งเพลงทั้งเกมครับทำให้ผมเองก็ไม่เข้าใจเทสคนไทยเหมือนเรารู้รสชาติของต่างชาติมากกว่าแล้วถ้าเราจะมาตั้งใจทำในสไตล์ของเราเองเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำสิ่งที่เราไม่รู้ได้คือสมมุติผมไปดูหนังไทยผมอาจจะบันเทิงอาจจะรู้สึกสนุกกับมันแต่ในฐานะผู้เสพกับผู้ทำความเกี่ยวข้องมันก็คนละโยชน์กันเลยใช่ไหมฮะคนทำที่เข้าใจคนไทยดีๆมีมากกว่าผมเยอะแล้วผมเองก็ไม่สามารถไปแข่งกับเขาได้หรือไปทำอะไรที่ดีกว่าที่สิ่งที่เขามีอยู่ได้นะฮะบวกกับในประเด็นที่เราเล่นประเด็นสงครามทั้งหลายอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันจะไปถึงวงกว้างได้มากสุดก็ในรูปแบบที่เถื่อนเคยทำไปแล้วคือถ้าจะนึกไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าอยากให้ประเด็นอัฟกานิสถานหรือประเด็นโซมาเลียไปถึงคนในวงกว้างกว่าเดิมในประเทศไทยฉันต้องทำมันในฟอร์แมตไหนถ้าสมมุติว่ามีคนเป็นตัวเปรียบเทียบเช่นพี่แยมถาปนีหรือว่าพี่กรุณาบัวคำศรีที่ทำเรื่องสงครามพวกนี้เหมือนกันแต่ในงานข่าวไปเลยก็ถึงวงกว้างเหมือนกันแต่ผมเองคงไม่สามารถทำแบบพวกเขาได้ที่รายงานฉับพลันทันเหตุการณ์พร้อมเข้านิวส์รูมตลอดอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ใช่เนเจอร์สายงานเราเพราะฉะนั้นไอการมาจบที่ว่าเราอยากเล่นตลาดอินเตอร์แล้วก็มันเหมือนมันมาจากความเข้าใจและความรู้จักตัวเองมากกว่าเราเกิดมาแบบนี้โตมาแบบนี้เข้าใจงานแบบนี้แล้วก็เข้าใจวิธีคุยกับคนในกลุ่มนั้นครับผมแล้วก็บวกกับประเด็นที่เราเล่นมันก็เป็นประเด็น international มากๆอะไรเงี้ยทำสื่อไทยมันจะมีคำถามที่โดนเสมอว่ามันเกี่ยวกับชีวิตฉันยังไงไม่ว่าจะเรื่องสิ่งแวดล้อมจะเรื่องสงครามอะไรเงี้ยเราไม่อยากตอบคำถามนั้นสปอยหัวข้อให้ฟังหน่อยครับ7สงคราม7ทวีปซึ่งอันนี้ฟังเอาแบบคร่าวๆเลยนะคือเหมือนเราไปถ่ายสงครามมาเยอะตั้งแต่ตอนทำเถื่อนแล้วก็มันเห็นความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างระหว่างความขัดแย้งบนโลกระหว่างความเป็นมนุษย์แล้วก็แพทเทิร์นที่มันซ้ำไปซ้ำมาตลอดประวัติศาสตร์ในการตีกันจากนั้นพอไปทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็ได้เริ่มเห็นว่าไซเคิลวงจรของการตีกันของมนุษย์การสร้างและการทำลายล้างทิ้งแล้วก็เส้นเดินของประวัติศาสตร์และสังคมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเมื่อมีโลกธรรมชาติซ้อนอยู่ข้างล่างอีกทีเหมือนมนุษย์อยู่ตรงนี้ธรรมชาติอยู่ตรงนี้
แต่ก่อนเรามองเรื่องมนุษย์เป็นเรื่องใหญ่สุดเราก็เลยไปถ่ายสงครามพอเราไปถ่ายเรื่องธรรมชาติเราเห็นแล้วว่าไอ้วงจรที่มันใหญ่มากของมนุษย์เนี่ยจริงมันเป็นวงจรเล็กๆอยู่ในวงจรที่ใหญ่กว่าอีกทีนึงทีนี้ก็มานั่งคิดว่าคอนเซปต์ที่มันยากขนาดนี้เนี่ยหรือมันดูแบบแอบสแตรกขนาดนี้เนี่ยมันจะสื่อออกไปเป็นสื่อเชิงวิชวลยังไงโดยเล่าเรื่องผ่านบางอย่างที่คนน่าจะสนใจกันก็เลยคิดว่าไอ้เรื่องสงครามเนี่ยที่เราไปถ่าย7 ที่เนี่ยเราพยายามแบ่งเป็นชัปเตอร์เพื่อให้ทุกอย่างมันกลั่นความเป็นมนุษย์ออกมาแล้วเห็นแพทเทิร์นของมันตลอดการเวลาที่เราจะต้องฆ่ากันทำลายล้างทุกอย่างทิ้งแล้วก็สร้างอะไรใหม่ขึ้นมาแทนที่แล้วจากนั้นก็ซูมเอาออกมาสู่จุดที่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ที่เป็นวงจรอันยิ่งใหญ่ของเราเนี่ยจริงๆมันเป็นแค่วงจรเล็กๆในสิ่งที่ใหญ่กว่าอีกทีนึงซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันเป็นไฮคอนเซ็ปต์มันไม่ใช่เนื้อเรื่องมันเป็นแอบสแตรกของมันแต่ว่าเนื้อเรื่องก็คือพาทุกคนไปตะลุยสงครามอย่างยูเครนอย่างพม่าอย่างอัฟกานิสถานอย่างทะเลจีนใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ดึงประเด็นเหล่านี้ออกมาให้ได้ในแต่ละชัปเตอร์ของสงครามแล้วก็กลับมาสู่คำถามที่ว่าตกลงพวกเราเป็นอะไรกันแน่กับโลกใบนี้นั่นแหละฟังดู คือแต่ตอนแรกงานมันยังไม่ชัดขนาดนี้ในหัวเราแต่ยิ่งถ่ายไปก็ยิ่งเห็นมันชัดขึ้นเรื่อยๆว่าเรากำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่แล้วก็ข้อดีของสารคดีก็คือมันปรุงใหม่ได้หลายรูปแบบคือมันเอามาฟุตเดิมอะไรเดิมแค่มาเปลี่ยน voice over ใหม่ตัดต่อใส่เพลงใหม่มันก็คนละเรื่องกันแล้วอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนหนังที่ถ่ายมาแล้วมันมีฟุตไปแล้วอันนี้เราได้ฟุตมาเยอะแล้วเราก็มาปรุงใหม่อยู่ตอนนี้คิดว่าถ้าหนังมันเต็ม100แล้วคงมันดำเนินการไม่ได้เราสัก 65% โอ้เยอะนะแต่2 ปีนะหมายถึงว่าคุณก็เริ่มตัดไปด้วยเลยใช่ไหมครับตัดไปด้วยครับแต่เดี๋ยวก็ต้องแก้ถ่ายเหลืออีกแค่นิดเดียวถ่ายเหลืออีกประมาณ 20% ก็เสร็จแล้วฮะแต่ว่าถ้าตัวที่ยากจริงไม่ใช่เรื่องถ่ายคือเรื่องตัดต่อและเขียนบทที่จะทำให้ทุกอย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันออกมาแล้ว make sense ในรูปแบบที่คนนั่งอยู่หน้าจอ2 ชั่วโมงแล้วก็เข้าใจแล้วมึงพูดเรื่องนี้อยู่แล้วจริงๆเวลาทำหนังเนี่ยเหมือนจริงๆไอเดียมันต้องซิมเปิลมากๆเลยมันไม่สามารถไอเดียซับซ้อนเกินไปได้เพราะว่าส่วนใหญ่คนมาดูหนังก็คือต้องการเอนเตอร์เทนแหละครับย่อยง่ายแล้วระหว่างเอนเตอร์เทนอยู่คุณสอดประเด็นอะไรเข้าไปได้แต่ว่าคุณสอดได้อย่างมากก็2 ประเด็นแต่หนังส่วนใหญ่มีแค่ประเด็นเดียวที่คุณสอดเข้าไปและเรื่องนี้มันเยอะมากผมก็เลยอยู่ในขั้นตอนที่ผมจะตอนมันออกมาสู่สายตาทุกคนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นมากอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ก็ได้เพราะผมเองก็มองเห็นปัญหาอยู่ว่าตอนนี้ผมพยายามยัดอะไรเยอะเกินไปเนื่องจากประสบการณ์ของผมมันไปเจออะไรมาเยอะแต่ว่าบางทีอาจจะไม่เหมาะที่จะยัดมันไปใน2 ชั่วโมงขนาดนั้นทำยังไงให้สุดท้ายคนดูแล้วยัง engaging ยังตื่นเต้นกับมันอยู่โดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยจนเกินไปกับการดูสิ่งนี้คือกระบวนการพวกนี้มันทำให้เราต้องเอางานชิ้นเดิมมาวางหั่นชำแหละแล้วก็แก้ใหม่หั่นชำแหละแล้วแก้ใหม่บ่อยมากมันก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ที่อยู่กับเรานานขนาดนี้ครับเคยได้ยินได้ฟังคนที่ทำสารคดีเหมือนกันมันเหมือนกับว่าเหมือนเราไปเก็บมาก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงที่สำคัญสุดคือเอาทุกอย่างมาปรุงมาเทรวมอยู่ในโปรแกรมตัดต่อซึ่งเป็นช่วงที่เหนื่อยสุด ใช่ผมก็คิดว่าน่าจะแบบเหนื่อยเห็นเบื้องหลังคือเขาหลับเขานอนกันหน้าคอมกันเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะคืออันนี้สคริปต์มีผลกับหนังเรื่องนี้เยอะไหมครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นสิงห์บอกว่าเหลือถ่ายนิดเดียวจะถ่ายเสร็จไอ้คำว่าถ่ายเสร็จเนี่ยแปลว่าเราต้องมีโครงอยู่ในหัวประมาณหนึ่งจริงๆการถ่ายเหมือนถ้าเปรียบเทียบการลงพื้นที่ไปถ่ายฮะมันเหมือนพ่อครัวไปเก็บวัตถุดิบตามสวนน่ะไปเอาแครอทออกมาเอาผักชีออกมาอะไรเงี้ยขาดโหระพานิดนึงใช่แต่เสร็จแล้วเอามายัดใส่ตู้เย็นไว้แต่มันไม่ต้องใช้ทั้งหมดในการปรุงก็ได้มันก็แค่เลือกสิ่งที่เราต้องการมาปรุงนะเพียงแค่เรามีสต็อกของสิ่งที่เราใช้ได้อยู่ให้เยอะเพราะฉะนั้นการเขียนบทเนี่ยสำหรับผมนะผมไม่รู้คนอื่นทำงานกันยังไงในเชิงสารคดีผมไม่เขียนบทก่อนอยู่แล้วผมแค่คิดคร่าวๆว่าประเด็นที่จะ cover ในพื้นที่ตรงนี้คืออะไรซึ่งมันจะนำไปสู่การประสานงานการหาวิธีลงพื้นที่การคุยนัดกับคนที่อยู่ที่นั่นแต่พอเราเดาไม่ได้ว่าระหว่างสัมภาษณ์อยู่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันสุดท้ายมันก็คือพื้นที่สงครามครับคุณจะไปวางอะไรได้ใช่ไหมฮะอะไรจะเกิดก็เกิดไม่มีสคริปต์แบบสวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่นี่แล้วระเบิดลงพอดีอะไรเงี้ยไม่ได้ฮะแต่ก็มีช่วงที่แบบสัมภาษณ์อยู่แล้วระเบิดลงจริงๆก็มีเหมือนกันซึ่งก็ถ่ายได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นฟุตเทจล้ำค่าไปที่ไม่มีทางกำหนดไว้ก่อนได้ส่วนใหญ่ก็ไปดึงวัตถุดิบมาก่อนแล้วก็จากนั้นก็เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็ค่อยดึงอะไรมาใส่ในหม้อซึ่งคือโปรแกรมตัดต่อนะฮะแล้วก็ค่อยๆปรุงกันไปบางทีปรุงแล้วไม่ค่อยเวิร์กก็เอายัดใส่ตู้เย็นใหม่เอาอันอื่นกลับมาใส่อะไรเงี้ยก็อยู่ในขั้นตอนนี้กันอยู่ครับผมแล้วก็สคริปต์เนี่ยตอนนี้อยู่ในแบบตัดไปเขียนไปแต่ว่าเดี๋ยวพอตัดเสร็จ
รอบต่อไปเนี้ยซึ่งมันจะได้หนังมา2 ชั่วโมงเนี่ยรู้ตัวเลยว่าตัดเพื่อหรือตัดเสร็จแล้วเอาให้คนดูเยอะที่สุดแล้วเราพักกับมันสักประมาณเดือน2 เดือนค่อยกลับไปดูใหม่แล้วรื้อมันพอรู้สึกว่าเราจะมีสายตาที่คมกว่าเดิมใน2 เดือนหลังจากพักมันไปแล้วได้วิธีการทำงานนี้มาจากไหนหมายความว่าเรารู้เลยต้องมีขั้นตอนของการตัดเพื่อรื้อแน่นอนแต่ว่าเอาให้มันขึ้นมาก่อนเป็นดราฟต์ 1รู้ตอนทำเนี่ยแหละครับผมตอนแรกตอนตัดเสร็จตอนแรกก็บอกโอ๊ยมันเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าพอคุยกับคนไปเยอะแล้วพอมานั่งดูเองแล้วว่ะมันไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยคือซึ่งมันสร้างสแตนดาร์ดให้ตัวเองสูงมากหลังจากนี้ไม่รู้จะสามารถทำ YouTube ได้อีกไหมโอ้โหเพราะว่า YouTube เราไม่สามารถมานั่งคิดเยอะขนาดนี้ได้ถูกนะฮะมันเสร็จมันก็ต้องส่งถ้าเราจะมาคราฟอะไรขนาดนี้ก็เวทีที่เหมาะกับเราก็คือโรงหนังแหละแต่ว่ามันคือการทนกับการปล่อยงาน 3-4 ปีครั้งครับมันจะอันนี้ยังช่างใจกับตัวเองอยู่เฮ้ยเราจะถึงขั้นนั้นเลยเปล่าวะจะโนแลนเลยเปล่าวะมึงปล่อยงานกระจามากหรือว่าเรายังมีนีดอยู่ที่จะต้องแบบส่งอะไรให้กับคนดูแล้วก็ได้รับฟีดแบ็กกลับมาเรื่อยๆเป็นวงจรเหมือนที่เคยเป็นครับก็อาจจะมีการบาลานซ์กันต่อไปผมอาจจะทำสารคดีสั้นซึ่งไฮคุณภาพมากๆลง YouTube แต่ยาวแค่10 กว่านาทีอะไรอย่างงี้ก็ได้ให้มันปล่อยได้ถี่ขึ้นหน่อยใช่ก็อาจจะแล้วก็ไม่ต้องประเด็นใหญ่มากประเด็นแบบโลคอลประเด็นที่ชัดเจนแบบจบในเรื่องได้อย่างเงี้ยมันก็จะสามารถทำงานใหญ่คู่ไปกับงานที่ไม่ใหญ่มากไปพร้อมกันได้แต่ว่าวิธีการทำงานคือตอนนี้มันยังไม่ได้โดนปล่อยไปเลยแต่ว่าถ้าใครเคยดูเถื่อนมาแล้วมาดูสไตล์ใหม่ของเราเนี่ยมันจะคนละสไตล์กันเลยหรอซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนไทยจะชอบหรือเปล่าแต่เราเองในฐานะคนทำงานก็รู้สึกว่านี่เป็นวิวัฒนาการที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราไม่ได้พยายามไปฝืนมันแล้วถ้าให้กลับไปสู่จุดที่เคยเป็นก็เป็นไม่ได้แล้วครับอย่างเถื่อนผมก็จะเล่นโบ๊ะบะหน้ากล้องบวกกับทำตัวลำบากค่อนข้างเยอะบาดเจ็บจนเหนื่อยอะไรตอนนี้มันเหมือนเราไม่ได้อยากจะเอาตัวเองไปอยู่ศูนย์กลางของเรื่องขนาดนั้นยังเป็นวันแมนโปรดักชันอยู่ไหมเป็นคือเวลาคุณไปต่างประเทศเนี่ยแม่งเพิ่มเป็น2 แมนปุ๊บคอสเพิ่ม2 เท่านะครับจริง3 แมนก็3 เท่าปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงนั้นแหละโหยพวกฮอลลีวูดที่มันยกกองไปต่างประเทศทีนี้แบบโหเขาแยกหมดเลยนะทีมเสียงทีมภาพผู้ช่วยนั่นแหละครับผมคนเซ็นเอกสารก็ยังเป็นผมเลยแต่ก็เราก็หวังว่าถ้าเราดันสิ่งนี้ออกไปสู่เวทีโลกได้จริงซึ่งก็คิดว่าอีกประมาณสักปีหนึ่งน่าจะเป็นเส้นตายของโปรเจกต์เนี้ยนะฮะก็หวังว่าจากนั้นเราจะมีรีซอสในการทำงานมากขึ้นเยอะถ้ามันออกไปเวทีโลกได้นะแต่ว่าเพราะว่าเรายอมรับว่างานแบบที่เราทำในตลาดไทยมันไม่ได้สามารถสร้างมูลค่าได้เยอะขนาดนั้นก็เลยเอมไปออเดียนซ์แบบว่าต่างชาติตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งถ้าคนไทยอยากดูก็ดีแต่เราคงไม่สามารถหวังรอดได้กับการอยู่ในตลาดเมืองไทยขอสักซีนหนึ่งที่ประทับใจที่สปอยได้ผมไม่น่าจะเป็นรายการแรกที่ชวนคุยเรื่องนี้แบบลงลึกไปเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยได้เล่าที่ไหนนะฮะแต่ว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่ผมก็เปิดเทสให้เพื่อนๆดูกับครอบครัวดูเยอะรวมถึงคนที่อยู่ในวงการอะไรเงี้ยมีซีนหนึ่งที่หลายคนชอบเป็นซีนที่เราประมาณสัก40 นาที50 นาทีเข้าไปในเรื่องแล้วก็เป็นจุดที่เราเห็นความโหดร้ายของสงครามมาเยอะมากเห็นระเบิดลงแคมป์เห็นเด็กตายเห็นค่ายผู้ลี้ภัยซึ่งมีคนเป็นแสนคนเห็นฟอนต์ไลน์ซึ่งแบบยิงกันยับอะไรเงี้ยนะฮะแล้วทั้งหมดทั้งปวงมันนำไปซึ่งเป็นคนละเรื่องรู้สึกว่าเฮ้ยมนุษย์แม่งอะไรกันวะเสร็จแล้วเราก็ตัดเข้าไปซีนแบบเดินเข้ามาในป่าตอนแรกไม่บอกคนดูเลยเข้าไปทำอะไรกันแล้วในป่าลึกนั้นเราค่อยๆเปิดพงหญ้าเข้าไปก็เห็นกอริลลานั่งอยู่ครอบครัวหนึ่งแล้วกอริลลานั้นแบบดูสงบมากๆนั่งหาเหากันนั่งนวดกันลูกๆก็เล่นกันอยู่พ่อแม่ก็แบบนั่งมองคนอย่างเงี้ยคือแบบไม่ยุ่งกับเรานะแต่ว่าแบบอย่ามายุ่งกับลูกกูนะอย่างเงี้ยซึ่งเมสเสจที่ผมต้องการสื่อตอนนั้นคือเราหนักใจกับมนุษย์อยู่แต่โลกนี้ไม่ได้มีแค่พวกเรานะแล้วซีนนั้นคือเป็นการรีลีสอารมณ์คนดูเลยว่าแบบโลกนี้ยังมีความหวังอยู่ถึงแม้ว่าความหวังนั้นไม่ได้อยู่กับมนุษย์แล้วก็ตามไปอยู่กับกอริลลาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของภาษาหนังที่เราพยายามเล่าให้ได้แต่ก็ยังอยู่ในขั้นพยายามปรุงให้มันดีกว่าเดิมพอเห็นมูดและที่สิงห์บอกว่ามันมีความเป็นหนังมากขึ้นไม่แค่แบบว่ามาถึงปุ๊บรีพอร์ตตุ้มตามอย่างเดียวมันมีความหมายอะไรหลายๆอย่างซ่อนอยู่ใช่ซึ่งถ้าสารคดีในเชิงข่าว
หรือว่าสารคดีเชิงให้ข้อมูลสงครามมีฝรั่งก็ทำไปเป็นเยอะแยะมากมายแล้วเราพยายามเล่าสตอรี่เกี่ยวกับมนุษย์ที่ใช้สงครามเป็นฉาก ครับ แค่นั้นเอง เมื่อไหร่ได้ดูครับ คือความตั้งใจแรกตอนแรกว่าจะเข้าลงให้ได้ปลายปี 2025 นะครับแต่ว่าดูจากโปรเกรสปัจจุบันแล้วน่าจะสัก 2026 ผมว่าไม่เกินครึ่งปีแรก 2026 ครับ แล้วก็ ช่องทาง ก็ถ้าเป็นอย่างที่เราตั้งใจนะก็คืออยากเข้าลงในไทยก่อนแล้วก็สักพักไปโผล่ในพวกสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มสักอันหนึ่งแล้วระหว่างนั้นเราก็คงล่อนไปดันงานเทศกาลหนังสารคดีทั่วโลกอย่างเงี้ยครับจบอินโทรแล้วนะฮะจบอินโทรแล้วครับ เป็นอินโทรที่น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง เอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วก็รอดู ครับผม อย่างใจจดใจจ่อเมื่อกี้เราได้ฟังแบบสปอยแบบเหมือนคนเปิดทีเซอร์30 นาทีให้ฟังก๊อกก๊อกก๊อกระหว่างกำลังฟังกันอย่างสนุกสนานเข้มข้นเลยนะครับพี่ก้องขอขั้นจังหวะนำเสนอโปรเจกต์ดีๆสักครู่หนึ่งนะครับผมอยากจะให้เห็นนะครับว่าชุดเฟอร์นิเจอร์ที่ผมและแขกรับเชิญนั่งอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้คือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากวัสดุอัพไซเคิลนะครับก็คือเราจะเห็นสีสันของผ้าส่วนเกินจากอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ถูกนำมาดีไซน์นำมาชุบชีวิตใหม่นะครับตามคอนเซ็ปต์ Circular Economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับและก็ยังเป็น Zero Waste ด้วยนะครับป้องกันการเกิด Waste จากการผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่สำคัญยังเป็นการลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ๆด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเหมาะกับองค์กรเหมาะกับโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่คอนโดอสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่บ้านเรือนนะครับที่เราอยากจะสนับสนุน Circular Economy แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมนะครับผมซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างก้องกินกรีนคอลแลบกับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์เมืองไทยที่ชื่อว่าโมเบลล่านะครับเราสามารถที่จะคอสตอมชนิดของเฟอร์นิเจอร์ได้จะเป็นอาร์มแชร์เป็นโซฟาเป็นอะไรต่างๆก็ได้รวมไปถึงลวดลายหรือว่าสีต่างๆนะครับก็สามารถที่จะมาคุยกันได้นะครับเราสามารถที่จะคอสตอมได้แต่ว่ายังอยู่บนพื้นฐานของการเป็นอัพไซเคิลอยู่นะครับถ้าใครกำลังมองหาเฟอร์นิเจอร์ที่เล่าเรื่องราวของความยั่งยืนได้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นทางอินบ็อกซ์ของเพจก้องกินกรีนนะครับหรือว่าทางอีเมลก้องกินกรีน @gmail.com หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเอาล่ะไปฟังกันต่อเลยนั่นก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่หลายๆคนกำลังจะได้หายสงสัยนะว่าคุณสิงห์หายไปไหนมานะครับแล้วก็อาจจะหายนานกว่าที่ตั้งใจไว้ ส่วนเหตุผลที่2ก็คือเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วก็คือมีโอกาสได้เข้ามาทำงานเรียกว่าในสภาได้ไหมผมใช้คำนี้ได้ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งไอ้คำว่าคณะกรรมการให้พูดอีกทีนึงคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าตัวย่อคือกมท.ที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมไม่ค่อยรู้เรื่องระบบการเมืองระบบสภาอธิบายให้ฟังหน่อยครับมันคือหน่วยงานนี้คืออะไรคณะกรรมาธิการเนี่ยมีหน้าที่อะไรก็ตามชื่อประเด็นของแต่ละกมท.ไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือต้องรับเรื่องร้องเรียนมาจากใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นประชาชนก็ได้อาจจะเป็นสสในพื้นที่ก็ได้ส่งร้องเรียนเข้ามาแล้วเรามีหน้าที่มาพิจารณาเหมือนศาลเลยแต่ว่าไม่ได้ให้คำตัดสินอะไรแต่พิจารณาเสร็จดูว่าเราต้องเรียกหน่วยงานรัฐไหนมาคุยกับผู้เสียหายที่ร้องเรียนเข้ามาโดยที่อำนาจของกรรมาธิการนี้คือเรียกแล้วหน่วยงานรัฐต้องมาไม่มาไม่ได้โอเคซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเรียกแบบองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอุตสาหกรรมจังหวัดสิ่งแวดล้อมจังหวัดกรมควบคุมมลพิษกรม climate change อะไรก็ว่าไปแล้วแต่ประเด็นไปนะครับทีนี้อย่างตำแหน่งที่ผมอยู่ก็คือเป็นที่ปรึกษาแต่ที่ปรึกษาจะมี2แบบที่ปรึกษาที่ได้รับค่าตอบแทนกับที่ปรึกษาที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนที่ผมชอบมากตอนนี้คุณสิงห์โพสต์รูปไอ้บัตรอ่ะแล้วมันจะเขียนว่าที่ปรึกษาที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนหนึ่งคือทำไมต้องเขียนแล้วมันคืออะไรฮะก็ผมว่ามันในระบบราชการมันต้องให้เคลียร์แหละเพราะว่าที่ปรึกษาที่ได้รับค่าตอบแทนงบประมาณมันก็มีจำกัดใช่ไหมมันก็คงมีจำนวนได้ประมาณไม่กี่คนแต่ว่าที่ปรึกษาที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนมันมีพื้นที่ให้คนที่อยากทำงานเข้าไปได้มากกว่าไงฮะก็เลยเพื่อความเคลียร์เขาก็เลยใส่ไปในตำแหน่งด้วยผมก็ตลกเหมือนกันที่มันปรากฏอยู่บนบัตรด้วยเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบโชว์บัตรตรงรปภแล้วโอ้คุณคือผู้ใจบุญ อุทิศตนมาทำงานโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรอย่างนั้นแต่เราก็เลยได้เข้าใจการทำงานของรัฐมากขึ้นเยอะแล้วก็ได้เห็นว่าคำว่าการเมืองมันมีการเมืองที่เราเห็นซึ่งก็เป็นเรื่องจริงนะการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายการทะเลาะกันในเชิงหลักการการพูดเรื่องใหญ่ๆอย่างรัฐธรรมนูญอย่างเรื่องการเลือกตั้งอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเมืองเชิงฟันเฟืองการทำงานที่อยู่หลังบ้านที่ไม่ได้มีดราม่าอะไรเหล่านั้นเลยวันร่วมกันได้ใช่แล้วก็นั่งประชุม
เช้ายันเย็นแล้วก็คุยกันเรื่องเทคนิคแล้วก็การทำงานจริงๆอ่ะซึ่งมันไม่ได้ค่อยปรากฏในสื่อเท่าไหร่เพราะว่ามันน่าเบื่อใช่ไหม สรุปเขาทำงานกันใช่ไหม ทำงานแล้วก็อินพุตหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ฟาดอะไรกันขนาดนั้นในหลังบ้านหมายความว่าคนที่เราเคยเห็นบนผ่านสื่อเขาเคยฟาดกันบนผ่านสื่อบางทีก็อาจจะนั่งทำงานต้องมานั่งทำงานด้วยกันอยู่ดีอะไรเงี้ยฮะ หรอ แล้วการฟาดผ่านสื่อมันก็ส่วนใหญ่มันไม่ใช่อารมณ์จริงๆมันก็เป็นการหวังผลเชิงสื่อแหละนะฮะแต่ไงก็ตามแต่ก็อันนั้นเท่าที่ผมเห็นนะแต่ผมก็ไม่ได้เห็นทะลุปุโป่งอะไรเท่ากับหลายๆท่านที่อยู่ในวงการนั้นมานานนะครับทีนี้กลับมาที่คณะกรรมาธิการผมเนี่ยเรารับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านมาเยอะมากให้เห็นภาพคือกมท.อื่นๆบางที่รันไปผ่านมาเกือบ2 ปีเนี่ยตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จเรื่องร้องเรียนยังไม่ถึงหลักร้อยเลยนะครับตอนนี้ของกมท.เรารันไป600กว่าแล้วนะครับซึ่งก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักใช่ไหมไม่เกี่ยวเรื่องที่ดินประมาณ 80% 20% ถึงเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องที่ดินอย่างเช่นโดนลุกล้ำที่ดินบริษัทสวนปาล์มหมดสัมปทานภูเขานี้แล้วก็รัฐบอกว่าจะแจกจ่ายให้ชาวบ้านยากไร้ผ่านมา10 ปียังไม่ได้เลย1 2คือทางการรถไฟไปสร้างรางรถไฟทับที่ชาวบ้านคืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของหรือเช่นเขตอุทยานทับลานทับที่ทำกินเป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านอะไรที่มีการขัดแย้งระหว่างเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเพราะเรื่องที่ดินเนี่ยเข้ามาในที่นี่เยอะมากซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้าน A หมู่บ้าน B มาร้องเรียนกับกมท.นี้ส่วนอีกด้านนึงที่เป็นด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือเรื่องที่ดินต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะงั้นผมไปนั่งอยู่เวลาเขาพูดเรื่องนี้กันผมก็นั่งตาแป๋วว่าอ๋อเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยนะคือผมไปนั่งเหมือนเป็นนักศึกษามากกว่าในเรื่องนี้แต่อีก 20% ที่เหลือเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ต้องนั่งฟังเพราะว่ารอมันก็อยู่ในนั้นแหละใช่ไหมกว่าจะถึงหัวข้อเราใช่ไหมอันนี้ก็เป็นข้อเสนอแนะไว้ด้วยนะครับท่านผู้เจริญทั้งหลายว่าวันหลังแยกกันเถอะครับ2 กมท.เนี่ยนะฮะที่ดินกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยแยกกันเถอะนะอีก 20% ที่เหลือเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมซึ่งเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็จะไม่ใช่แบบประเทศไทยจะรับมือclimate changeยังไงหรือว่าปัญหาขยะล้นทะเลทำอย่างไรอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องแบบชุมชน A ได้รับน้ำเสียจากโรงงาน B หรือว่าคลองท้องถิ่นนี้น้ำเน่าเสียมากหรือว่าปากปล่องโรงงานนี้เข้ามาในชุมชนนี้ชาวบ้านหายใจไม่ออกแล้วฟาร์มหมูนี่ปล่อยกลิ่นเหม็นมากจะเป็นเรื่องหน่วยงาน A หรือบริษัท A ปะทะกับชุมชน B ซะเยอะครับผมไม่ใช่ปัญหาเชิงโครงสร้างแต่เป็นปัญหาระดับโลคอลซะเยอะนะฮะเรื่องโรงเรียนที่ผ่านมาผมเห็นแบบปัญหาเชิงโครงสร้างแบบประมาณ2 เรื่องอะไรเงี้ยที่เหลือเป็นปัญหาท้องถิ่นหมดเลยซึ่งเราก็ต้องดีลกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.จนกระทั่งแบบอุตสาหกรรมจังหวัดจนกระทั่งแบบว่าสิ่งแวดล้อมจังหวัดหรือว่าถ้าเป็นควบคุมมลพิษก็ต้องคุยกับดีพาร์ตเมนต์ซึ่งคุมเฉพาะพื้นที่นั้นๆเป็นต้นอะไรเงี้ยล่าสุดก็มีเรื่องอะไรเข้ามาอีกนะเรื่องแบบคนลักลอบเลี้ยงนกนางแอ่นแล้วเสียงดังอะไรเงี้ยปัญหาชาวบ้านปัญหาในชุมชนชาวบ้านเลยใช่ซึ่งมันทำให้เราชาวบ้านเนี่ยนี่คือทุกชาวบ้านใช่ไหมใช่แต่มันก็ทำให้เราแบบ realize ในฐานะคนทำงานสิ่งแวดล้อมว่าว่ะปัญหาที่เราคอนเซิร์นเรื่องคอนเซปต์มาตลอดน้ำแข็งโลกละลายโลกร้อนขึ้นไฟไหม้ป่าที่ Amazon อะไรเงี้ยพอมาอยู่ในชีวิตคนจริงๆในประเทศของเรามันเทคออนอีกรูปแบบหนึ่งไปเลยซึ่งเราถ้าเราอยากทำงานในการที่มีประโยชน์กับประเทศเราจริงๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องมองในสโคปนี้เข้าใจว่าทุกข์ของเขาคืออะไรและวิธีการแก้ไขคือมันง่ายมากที่เราจะแบบโหยรัดปัญญาอ่อนวะอะไรวะเนี่ยอันนั้นจบเลยเราก็แบบงั้นก็ไปทำงานตรงอื่นดีกว่านะแต่ความยากจริงคือโอเคไปนั่งดูสิรัฐเขาทำงานกันยังไงแล้วเราจะเข้าไปแก้ไขเรื่องนี้โดยที่กลไกที่มีอยู่ยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องโคตรหินเลยแล้วผมเองก็ยังเรียนรู้อยู่ทุกวันนี้ตามที่ตัวเองพอจะมีบทบาททำได้นะครับคือสิ่งไม่ได้มองว่าปัญหาพวกนี้มันจุกจิกปัญหานี่มันรายการทุกชาวบ้านหรือเปล่าแต่มองว่ามันคือเรื่องที่เราอยากจะเข้ามาแก้นี่แหละคือว่าเราต้องเข้าใจตรงปัญหาเล็กๆเหล่านี้ด้วยคือเราบ่นได้ว่ามันจุกจิกหรือมันยุ่งยากหรือระเบียบการอะไรมันเยอะแต่ว่าผมว่ามุมมองที่ควรนะคือบ่นแต่ไม่ใช่บ่นแบบเพื่อปฏิเสธมันว่าแบบงั้นกูไม่ยุ่งแล้วอะไรเงี้ยถ้าอย่างนั้นมันจะองุ่นเปรี้ยวมากเลยเพราะรู้สึกว่าเราทำตัวเป็นคนคอนเซิร์นเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่พอไปเจอสิ่งแวดล้อมระดับชาวบ้านจริงเราบอกว่า
คือภาษาอังกฤษอะไร beneath me คือโอ้ยเรื่องนี้มันอะไรเนี่ยคือเราสิ่งแวดล้อมเหมือนกันใช่แต่เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมในชีวิตจริงๆของคนแล้วเราก็พยายามเข้าใจมันแล้วเป็นมุมมองที่เหมือนเราได้เรียนต่อจากสิ่งที่เราอ่านหรือศึกษามาในเชิงคอนเซปต์ก่อนหน้านี้ครับมันมีครั้งหนึ่งที่ผมติดตามได้เห็นในเป็นข่าวด้วยใน YouTube อะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นครั้งที่กลุ่มกมท.แล้วก็มีคุณสิงห์อยู่ด้วยก็คือเข้าไปยื่นเขาเรียกว่าอะไรพรบขยะอ๋อโอเคเขาเรียกว่าจะเรียกว่าอะไรรายงานเกี่ยวกับพรบขยะครับได้เข้าไปพูดในสภาเลยย้อนกลับไปปีที่แล้วผมก็คงพูดอะไรไม่ถูกเหมือนคุณก้องด้วยแหละเรื่องภาษาพวกเนี้ยตอนนี้เข้าใจแล้วเขาเข้าไปพูดอะไรกันนะอะไรเงี้ยโอเครายงานเกี่ยวกับพรบขยะแล้วก็มีสสท่านหนึ่งว่าแบบโหมันดุเกี่ยวกาดมากปัดตกไปเลยอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังเกิดอะไรขึ้นโอเคคืองานด้านหนึ่งของกมท.สิ่งแวดล้อมคือเราแก้ปัญหาทุกชาวบ้านอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งพวกนี้จะไม่ใช่ปัญหาเชิงโครงสร้างแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีการตั้งคณะอนุกรรมธิการขึ้นมาก็คือเป็นกรรมธิการย่อยถ้าภาษาอังกฤษกมท.ใหญ่คือ committee ครับอนุกรรมธิการคือเป็นหน่วยงานย่อยที่ตั้งมาเฉพาะกิจเรียกว่า sub committee ดูเป็นเฉพาะหัวข้อย่อยๆไปซึ่งผมก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขาธิการอนุกรรมธิการศึกษาการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและการจัดการขยะอย่างบูรณาการเก่งมากครับผู้ชื่อเต็มบอกว่าเชี่ยนั่นแหละประมาณนั้นแหละโอเคเอาเป็นว่าเรียกว่าอนุขยะง่ายๆอย่างงี้อนุขยะนะชื่อดีใช่ป่ะซึ่งก็คือนี่แหละครับการที่เราจะมานั่งศึกษากันว่าถ้าเราจะยื่นพรบเรื่องการรีฟอร์มและการจัดการขยะของประเทศเราซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเลยเรามีแค่พรบรักษาความสะอาดกับพรบกระจายอำนาจพรบกระจายอำนาจก็คือว่าแต่ละอบต.อบจ.เนี่ยมีสิทธิ์ได้งบในการจัดการขยะเท่าไหร่ก็ว่านไปขณะที่พรบรักษาความสะอาดก็คือใช้แค่กรณีที่มีมลพิษรั่วไหลเท่านั้นแต่มันไม่ได้พูดถึง day to day ว่าต้องแยกขยะที่ต้นทางอย่างไรกลางทางอย่างไรปลายทางอย่างไรเราไม่มีกฎหมายอะไรเกี่ยวกับการจัดการขยะเลยใช่ไหมที่เป็นมาตรฐานคุณก้องรู้อยู่แล้วล่ะเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราไม่มีกฎหมายจริงเหรอเรามีแต่กฎหมายเรามีแต่กฎหมายที่บอกว่าทุกคนต้องรักษาความสะอาดหนึ่งกับ2คือกฎหมายที่กำหนดหน้าที่อบต.อบจ.ว่าต้องเก็บขยะจากชุมชนไปใช่แล้วได้งบประมาณอย่างไรแต่มาตรฐานเรื่องการจัดการต้นทางกลางทางปลายทางเราไม่มีอะไรเลยเช่นต้องแยกไหมหรือเก็บไปแล้วเอาไปไหนหรือปลายทางต้องแบบฝังกลบไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์เอาไปทำพลังงานไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์รีไซเคิลได้กี่เปอร์เซ็นต์สิ่งเหล่านี้ไม่มีข้อกำหนดหรือว่าข้อกำหนดในการรีไซเคิลให้ได้อย่างมาตรฐานเลยก็ไม่มีนะฮะคือหน้าที่ของอนุกรรมธิการเนี่ยก็คือการไปศึกษาทั้งระบบมาด้วยการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยงานรัฐและเอกชนมานั่งคุยกันเราคุยประชุมกันหลายสัปดาห์มากเลยแล้วสุดท้ายออกมาเป็นรายงานหนึ่งซึ่งเป็นผลลัพธ์ว่าประเทศไทยควรจะรีฟอร์มระบบการจัดการขยะอย่างไรยื่นให้กับรัฐสภาครับซึ่งอนุนี้ก็ตั้งใจว่ารายงานนี้จะนำไปสู่การที่ต่อไปเนี่ยเป็นต้นแบบในการร่างพรบการจัดการขยะอย่างบูรณาการในอนาคตได้นะซึ่งพรรคประชาชนก็มีส่งเข้าไปร่างหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าวิธีการเกิดกฎหมายในสภาเนี่ยคือว่าส่วนใหญ่คือถ้าฝ่ายค้านส่งเข้าไปเนี่ยยังไงก็โดนดองอันนี้พูดกันตรงๆนะฮะดองก็คือถ้านายกตีว่าเป็นร่างการเงินซึ่งจะเป็นนายกตู่ยันนายกอุ๊งอิ๊งหรือนายกเศรษฐาอะไรก็ได้ตีว่าเป็นร่างการเงินนายกมีสิทธิ์ในการเซ็นได้ว่าจะให้เข้าสภาหรือไม่ซึ่งร่างการเงินก็คือร่างที่ต้องใช้งบประมาณของรัฐซึ่งมันก็แทบทุกร่างอยู่แล้วก็ทุกอันก็ต้องใช้งบอยู่แล้ว ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาตรฐานตรงนี้อยู่ตรงไหนเหมือนกันนะครับซึ่งมันในสุสานพรบร่างการเงินเนี่ยมีพรบด้านสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจากพรรคประชาชนหรือพรรคอื่นๆเนี่ยโดนดองอยู่เยอะมากนะครับที่ไม่โดนเซ็นแล้วก็เลยไม่ได้เข้าสภาไปทีนี้แปลว่าไม่ค่อยถูกเห็นความสำคัญเป็นเรื่องเร่งด่วนพูดประมาณนั้นได้ไหมใช่ส่วนใหญ่มันจะเข้าสภาไปแล้วมีวาระอะไรต่อๆไปได้เกิดขึ้นเนี่ยคือต้องมีฝั่งรัฐบาลเล่นด้วยซึ่งตัวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วค่อนข้างผ่านฉลุยแล้วตอนนี้นำไปสู่การตั้งคณะกรรมาการวิสามัญไอ้กมท.สิ่งแวดล้อมคือสามัญนะวิสามัญคือตั้งขึ้นมาเฉพาะกิจโดยเฉพาะก็คือพรบอากาศสะอาดซึ่งตอนนั้นมีคนส่งเข้าไป7ร่างใช่ไหมฮะ7ร่างแล้วก็ยกกันในสภาแบบไม่เห็นด้วยแค่3คนที่เลยเห็นด้วยหมดเลยอะไรเงี้ยมีโมเมนตัมทางการเมืองและสังคมส่งมันไปต่อได้ซึ่งก่อนจะมาถึงวันนี้ที่ผ่านก็หลายปีโดนดองมาเหมือนกันหลายครั้งเลยเหมือนกันก่อนหน้านั้นมีหลายพรรคเคยยื่นไปก็โดนดองหรือไม่ก็โดนรีเจ็คไปเลยทีนี้พอมาเรื่องขยะเนี่ยก็คือตอนนี้พรรคประชาชนส่งเข้าไปร่างหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่มันต้องรอให้มีฝั่งรัฐบาล
จะเป็นพรรคการเมืองรัฐบาลก็ได้หรือจะเป็นตัวรัฐบาลเองก็ได้ส่งร่างประกบเข้าไปเพื่อให้มีโมเมนตัมทางการเมืองเข้ามาในสภาพอโหวตผ่านวาระหนึ่งในสภาปุ๊บเห็นด้วยครับเกินเท่าไหร่ของสภานะฮะแล้วก็นำไปสู่การตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาในการเขียนพรบออกมาให้สภาโหวตกันอีกรอบหนึ่งทีนี้หน้าที่ของอนุผมก็คืออันนั้นแหละการเขียนรายงานเพื่อนำไปสู่การเขียนพรบนี้ครับตอนนั้นผมก็ต้องไปทำหน้าที่สรุปผลรายงานของพวกเราตรงข้างบัลลังก์เลยในสภาอาจารย์เป๊กนะครับอาจารย์ภูลศักดิ์จันจำปีซึ่งเป็นสสพรรคประชาชนที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมโดยก็ท่านเองก็ช่วยให้ผมได้เข้ามาทำงานเยอะแยะมากมายแล้วก็พอถึงเวลาต้องรายงานของคณะขยะเนี่ยอนุขยะเนี่ยก็บอกเอาสิงเดี๋ยวจัดการนะตอนแรกผมนึกว่าอะไรวะแกบอกสิงรายงานนะผมนึกว่ารายงานในห้องประชุมได้ครับสบายผ่านไปสักพักเหลืออีก5 วันก็บอกสิงตกลงยังคอนเฟิร์มนะจะได้ไปบอกแจ้งคิวเขาแล้วผมต้องแจ้งคิวด้วยครับทำไมล่ะครับผมห้องประชุมใหญ่เขาต้องแจ้งมาแล้วก็ห้องนั้นเลยเหรอในสภาไอห้องนั้นน่ะในสภาใช่ใช่แล้วแบบยืนอยู่บนสูงๆเลยนะท่านที่ผมเห็นข้างไอ้บัลลังก์อ่ะเราก็ทำใจอยู่3 วิโอเคครับก็ชีวิตนี้ก็ตลกดีหลังจากคุกคลีกับขยะมาหลายปีหลังจากไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปนั่งหยิบกองขยะดูผ่านมา4 ปีก็สวัสดีครับทุกคนผมมารายงานนี่ไงเอาขยะเข้าสภาใช่ก็ในแง่นึงถ้ามองโกส่วนตัวเราก็มาไกลเหมือนกันนะจากการไปนั่งคุยขยะดูอันนี้มันแยกยังไงวะอะไรเงี้ยแต่ในแง่นึงทั้งโกส่วนรวมเนี่ยวันนั้นก็เป็นวันที่บงมากเพราะว่าเราก็รายงานผลการรายงานของเราไปครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็เปิดเวทีให้สสอภิปรายว่าเห็นยังไงกับผลการรายงานพวกเราซึ่งเราก็พูดตั้งแต่การจัดการขยะต้นทางกลางทางปลายทางงบประมาณขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีปัญหาอย่างไรกลางทางการจัดส่งโดยรถขยะตอนนี้มันไม่ทั่วถึงอย่างไรบ้างปัญหางบประมาณตรงนั้นเป็นยังไงจนถึงปลายทางว่าตอนนี้ฝังกบเยอะเกินไปไหมการฝังกบผิดวิธีกระจายไปทั่วประเทศอะไรคือดีเทลเนี้ยก็คือไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับมีตัวแทนอยู่2 ท่านจากคณะอนุกรรมาธิการนี้แล้วก็พูดกันประมาณสัก20 นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยจากนั้นก็เปิดฟลอร์ให้สสซึ่งอยู่ในห้องประชุมอภิปรายได้ว่าเห็นยังไงกับสิ่งที่เราเพิ่งนำเสนอไปครับก็มีสสจ่อคิวอภิปราย20 กว่าคนนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะแล้วก็อภิปรายปุ๊บก็มีตั้งแต่พรรคฝ่ายค้านยังฝ่ายรัฐบาลเลยทุกคนแบบเห็นดีเห็นงามหมดยังมีเสนอแนะเพิ่มบ้างไม่เป็นไรแต่ว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็เห็นด้วยในเชิงหลักการหมดครับผมเองนั่งอยู่ตอนแรกก็ตั้งใจฟังมากก็ยังตั้งใจฟังทุกคนนะฮะแต่มัน3 ชั่วโมงคือไล่20 คนเลยใช่3 ชั่วโมงผมก็หันไปอาจารย์เป๊กครับเดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะครับเหมือนพูดซ้ำๆเดิมๆกันไหมก็มีแง่มุมน่าสนใจหลายครั้งแต่วันนั้นเราก็เตรียมเวลามาประมาณหนึ่งแต่มันมีงานต่อเราก็ไม่คิดว่ามันจะใช้เวลาเยอะขนาดนี้ใช่ไหมฮะก็พอผ่านไป3 ชั่วโมงก็เลยแบบอาจารย์เป๊กครับเดี๋ยวผมขอกลับก่อนก็เลยแล้วก็กราบลาทุกคนแล้วก็ค่อยกระดึ๊บมาหลังบัลลังก์ตรงนั้นนะฮะแล้วก็จากนั้นคนที่24หรือ25นี่แหละคือคุณหมอชลน่านนะครับของพรรคเพื่อไทยก็ขึ้นมาปรากฏซัดรายงานเราแบบเละเลยฮะบอกว่าผมไม่รับไม่ได้ซึ่งข้อที่เขาโต้แย้งวันนั้นเนี่ยคือต้องเกริ่นกันว่าอาจารย์ภูลศักดิ์เนี่ยนอกจากจะเป็นสสด้านสิ่งแวดล้อมเบอร์ท็อปแล้วอาจารย์ก็เป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อมมาก่อนคือแกมีความรู้ปริญญาเอกในด้านการจัดการขยะนะครับและมีประสบการณ์การทำงานจริงด้วยแต่อาจารย์ภูลศักดิ์อาจารย์เป๊กเนี่ยแกตั้งใจเขียนรายงานเล่มนี้มาให้บางๆแล้วคล้ายๆเป็นมันไม่เชิงเป็น thesis แต่เป็น executive summary หรือบทสรุปผู้บริหารที่จะมีข้อเสนอแนะที่ชัดเจนเอาเนื้อมาเลยเนื้อมากระชับใช่ครับผมแต่ข้อโต้แย้งของหมอชลน่านวันนั้นคือว่ารายงานของรัฐสภาเนี่ยควรจะเป็นหลักการที่ให้ลูกหลานอ้างอิงได้ครับ reference อยู่ตรงไหนทำไมบางขนาดนี้แล้วก็ไหนข้อมูลที่คุณบอกมาไม่เห็นมีตารางข้อมูลใดๆเลยอะไรเป็นต้นประมาณนี้นะถ้าใครเคยทำ thesis ก็จะคุ้นกับข้อวิจารณ์เหล่านี้นะครับที่อาจารย์ปริญญาเอกปริญญาโทชอบบอกเรามาซึ่งผมไม่อยู่ในห้องแล้วตอนนั้นผมเดินออกมาแล้วแต่ผมกำลังเอาหมวกกันน็อกใส่แล้วก็ไปแต่ในสภามันจะในตัวสภามันจะมีถ่ายทอดตลอดมองผ่านทีวีหรือว่าอะไรได้แล้วก็คิดอีหยังวะ
คือเอาที่เขาพาดหัวกันแล้วกันนะก็คือเขาพาดหัวให้มันมีความดราม่าข่าวการเมืองนี้คือว่าหมอชลน่านตีตกเพราะทำรายงานมาบางเกินไปเราก็แบบว่านี่มันไม่ใช่วิชาเรียนหรือว่าทำรายงานหรือว่าทีสิทธ์แล้วแบบโหเขาก็ใช้เวลาในการทำรายงานนี้มาแล้วก็แบบมาสรุปมาแหละแต่ว่ามาโดนตีตกเพราะว่ารายงานบางเกินไปอย่างนี้ก็ได้เหรอคือเขาก็เทียบไปเห็นกับรายงานอีกอันหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นรายงานเรื่องของการนิรโทษกรรมหรืออะไรสักอย่างที่ส่งเข้ามาในสภาวันเดียวกันเนี่ยหนาปึกเลยนะครับผมการศึกษาเรื่องนั้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีขณะที่ของพวกเราเนี่ยใช้ไม่ได้ซึ่งอันนี้ผมฟังแล้วผมก็แบบในฐานะคนอยู่ในสภาคนอยู่ในที่ประชุมมาตลอดเราก็รับข้อมูลทั่วด้านแล้วไอ้ที่ส่งวันนั้นคือบทสรุปจริงๆครับผมรวมถึงที่อยู่ในตัวเขียนด้วยแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสสทุกท่านจะต้องการกระบวนการไหมในการได้มาซึ่งข้อมูลเหล่านี้เหมือนเราเน้นไปที่ผลลัพธ์ปลายทางมากกว่าในการสร้างโมเมนตัมและความเข้าใจในหมู่สสในสภาแต่ถ้าเอาบทที่หมอชลน่านพูดมาเรื่อง argument เรื่องว่ามันเป็น reference ไม่ได้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น reference ไม่ได้จริงๆแต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของเราแต่แรกให้มันเป็น reference ในเชิงวิชาการทีนี้ผมเองเพิ่งเข้าไปสภาใหม่ๆเนี่ยผมไม่รู้ว่ารายงานของสภาต้องคำนึงถึงการเป็น reference เชิงวิชาการไหมหรือว่าเอาแค่เข้าใจรู้เรื่องทำงานต่อได้ว่าทิศทางชัดเจนก็พอแล้วก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า argument ของหมอชลน่านวันนั้นเนี่ยถ้าเอาหลักการของสภามาว่ากันมันแข็งหรืออ่อนอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆคือว่างานของพวกเรา6 เดือนที่ผ่านมาก็เริ่ม ผมแค่กลัวคนทำงานเสียกำลังใจแหละคือไม่ได้จะสปอยกันหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ก็คือมันรู้แหละว่ามันมีกระบวนการของการไปแก้มาใหม่อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคือเราก็เป็นกองเชียร์ของทีมคนทำงาน เรื่องขยะมาไงแล้วเราก็ได้ฟังอยู่ว่ามันก็ถูกคัดมาแล้วปัญหามันถูกกรองมาแล้วคนจริงๆเลยซึ่งจริงมันก็เป็นปัญหาประเภทเดียวที่คุณก้องเข้าใจอยู่แล้วแหละเช่นการหลักการ EPR ตอนนี้ประเทศไทยไม่บังคับใช้การแยกขยะต้นทางไม่มีอะไรพวกนี้ซึ่งถ้าเป็นคนในวงการจริงๆพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นข้อสรุปใหม่อะไรเลยไปถามอาจารย์กุ๊กสุจิตตาแกคงหลับตาพูดให้เราฟังได้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกนี่นะครับ1 2 3 4เอาเป็นว่าสิ่งที่กลัวจริงๆคือตกลงปัญหาขยะจะไม่ถูกแก้ใช่ไหมปัญหาขยะจะถูกแก้เมื่อเราหาจุดลงตัวเชิงการเมืองได้กับฝั่งรัฐบาลเพราะว่าทั้งหมดนี้มันเป็นงบประมาณมหาศาลมากแล้วมันไปลิงก์กับอำนาจของมหาดไทยค่อนข้างเยอะซึ่งเอมหนึ่งของพรบการจัดการขยะแล้วก็ข้อเสนอที่เราบอกไว้คือการเอาอำนาจออกจากมหาดไทยประมาณหนึ่งเพื่อให้ให้กระทรวงทรัพย์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมีบทบาทในเข้ามาการควบคุมมาตรฐานในการจัดการขยะด้วยเพราะตอนนี้กระทรวงทรัพย์ไม่มีหน้าที่อะไรเลยมีแค่กรมควบคุมมลพิษซึ่งไปตรวจวัดมลพิษได้แต่บังคับใช้ไม่ได้นะได้แค่บอกโอ๊ยอันนี้น้ำเน่านะจบอะไรอย่างเงี้ยเอางี้ให้สิงห์เล่าเป็นฉากๆก็ได้ครับว่าปัญหาขยะในฐานะที่สิงห์เข้าไปดูในโครงสร้างแล้วเนี่ยเห็นอะไรเห็นว่าปัญหามันคืออะไรเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเราไม่มีกฎหมายที่เป็นสแตนดาร์ดด้านมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ2คือเอาต้นทางก่อนคือเวลาดูขยะมันดูง่ายๆ3 สเต็ปก็คือต้นทางกลางทางปลายทางนะครับต้นทางคือเราไม่มีระบบลงโทษและแรงจูงใจในการแยกขยะของครัวเรือนซึ่งเป็นขยะที่คุณก้องและผมตั้งไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ยแยกถูกก็ไม่ได้ตังค์คืนแยกผิดก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับแล้วก็แยกถูกแยกผิดเดี๋ยวเขาก็เก็บไปอยู่ดีก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้มันไม่มีกฎหมายบังคับใช้นะครับผมแล้วก็ถ้าเราไปต้นทางต่ออีกเอาตั้งแต่การเริ่มผลิตเราไม่มีการบังคับให้ผู้ผลิตต้องรับผิดชอบแพคเกจจิ้งของตัวเองสมมติบริษัท A ผลิตขวดมา1,000 ล้านขวดผลิตเสร็จขายเสร็จจบถ้าเป็นต่างประเทศเขามีหลักการชื่อ EPR ก็คือว่าคนผลิต1,000 ล้านขวดคนต้องรับผิดชอบในการเอา1,000 ล้านขวดนั้นกลับเข้าสู่ระบบผู้ผลิตต้องเป็นคนรับผิดชอบใช่ฮะแล้วก็ต้นทางก็มีอีกหลายๆอย่างที่เป็นปัญหาอยู่นะครับผมเช่นตอนนี้ราคาของแพคเกจจิ้งทั้งหลายมันไม่ได้สะท้อนต้นทุนทางเชิงสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วยเราพยายามพูดเรื่องการแบนพลาสติกซิงเกิลยูสอะไรก็ออกมาเป็นลักษณะที่แบบผมมาแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปผมก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับข้อกำหนดเหล่านั้นคุณก้องรู้ไหมผมเห็นแล้วผมตอนนั้นผมชื่นชมมากนะแบนซิงเกิลยูสพลาสติก8 ชนิดแต่คำว่าแบนมันไม่ใช่ข้อบังคับมันคือการขอความร่วมมือเป็นกฎกระทรวงปะไม่เป็นอะไรผมก็เพิ่งรู้จากอาจารย์เหมือนกันว่ามันไม่ได้เป็นกฎอะไรเลยฮะมันคือขอความร่วมมือนั่นไงแล้วมือใครจะมาร่วม
ก็คือยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง ใช่เขาก็ท ครับ ำเจ้าเล็กๆก็ไม่ต้องทำอยู่แล้ว ส่วน ครับ เจ้าใหญ่ๆก็ทำอยู่แป๊บหนึ่งให้หายเขิน แล้วก็พอคนลืมๆไปก็กลับมาแจกเหมือนเดิมต่ออไปซื้อข้าวตอนนี้โฟมก็ยังเต็มตลาดไปหมด ครับ นะฮะอันต้นทางคือตั้งแต่การสร้างพลาสติกตั้งแต่แรกเลยจนถึงการจัดการพลาสติกที่ต้นทางคือการแยก ครับ กลางทางก็คือการขนส่ง ตอนนี้เรามีระบบคลัสเตอร์ซึ่งระบบคลัสเตอร์เนี่ยเหมือนรวมอบตอบจหลายๆที่เข้าเป็นระบบใหญ่เข้าด้วยกัน ซึ่งมันไม่ใช่ระบบคือด้วยหลักการมันถูกนะ เพราะมันจะทำให้การจัดขยะมี economy of scale คือแทนที่จะต้องสร้างบ่อขยะ80ที่แล้วก็สร้างบ่อใหญ่ไว้ที่เดียวแล้วเอามารวมกันแล้วก็ไปลงตรงที่ใดที่หนึ่งแต่ว่าคลัสเตอร์ในตอนนี้มันไม่ได้แบ่งในเชิงจำนวนแบ่งอย่าง make sense ในเชิงปริมาณมันแบ่งในเชิงพื้นที่การปกครองเป็นหลักมากกว่าทำให้บางที่เนี่ยแบ่งคลัสเตอร์แล้วขยะเกินหรือบางที่ขยะไม่พออะไรก็บ้างทำให้เราต้องเอาคลัสเตอร์พวกนี้มานั่งดูใหม่ว่าควรจะแบ่งกันอย่างไรอันนี้ข้อแรกข้อ2คืองบประมาณตอนนี้เราใช้งบของการจัดการคือต้องอบจเนี่ยต้องส่งงบไปขอทางกระทรวงมหาดไทยว่าปีนี้อยากได้งบ10 ล้านนะอำเภอนี้ขอ5 ล้านนะแล้วก็เป็นงบการจัดการขยะเท่าไหร่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเหลือน้อยเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นงบทำถนนใหม่งบน้ำประปาสะอาดอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็คือว่างบตรงเนี้ยหอยได้มาประมาณหนึ่งเนี่ยซื้อรถขยะคันเดียวก็หมดละไม่มีงบไปทำอย่างอื่นต่อเลยแล้วก็กระบวนการแยกขยะหรือสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่ก็จะโดนเอางบไปผ่านใช้ในกระบวนการประชาสัมพันธ์ซะเยอะเช่นรณรงค์ทำป้ายพอมันใช้แค่แบบไม่กี่หมื่นบาทมันก็จบกระบวนการแล้วก็สามารถส่งไปในรายงานได้ว่าเราทำแล้วผลลัพธ์บางทีรายงานกัน 100% ด้วยซ้ำว่าชาวบ้านเข้าถึงสื่อนี่ 100% เพราะตั้งไว้กลางหมู่บ้านเป็นต้นอะไรเงี้ยซึ่งก็ลิงก์มาสู่ปัญหาต่อไปคือ KPI บางทีก็มีการตรวจ KPI ในรูปแบบแปลกๆกันเยอะเพราะเราไม่มีมาตรฐานว่า KPI ที่ดีมันคืออะไรนะครับKPI หนึ่งซึ่งผมเห็นแล้วตลกมากคือจังหวัดจริงๆรู้ชื่อจังหวัดแหละแต่ขอไม่บอกแล้วกันเดี๋ยว เดี๋ยววันหลังเพื่อเจอผู้ว่าก็เขาบอกเริ่มทำตัวเป็นคนในราชการแล้ว คือเอาบอกว่ามีจังหวัดหนึ่งรายงานเรทการรีไซเคิลอยู่ที่ 60-70% ครับ ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไงวะสรุปคือเขาคิดวิธีว่าเขาใช้วิธีถั่วเฉลี่ยว่าคนจังหวัดเขา1คนผลิตขยะคนละ1 กิโลกรัมต่อวันอยู่ดีก็มีตัวเลขนี้ขึ้นมาใช่ไหมไม่ได้วัดจริงๆแล้วก็เอาจำนวนประชากรเอาจำนวนประชากรคูณด้วยไอ้ตรงนั้นนะว่าเป็นจำนวนขยะทั้งหมดในจังหวัดเขาทีนี้ก็ไปดูว่ามันไปถึงบ่อฝังกบเท่าไหร่เพราะตรงนั้นเขาวัดได้แล้วก็เอาไอ้บ่อฝังกบนั้นนะไปลบเอาจากขยะที่ potential ของจังหวัดเขาแล้วก็เหลือคิดว่าที่เหลือทั้งหมดโดนรีไซเคิลอย่างเงี้ยแล้วก็บอก โอเค อีหยังวะ ไม่ผมเคยเจอข้อมูลบอกว่าไทยเรามี recycle rate 30% ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเก็บที่ไหนดูอันนี้จากกรมควบคุมมลพิษ ถ้าถาม feeling มันรู้สึกว่ามันไม่ถึงไงแต่ว่าเราก็ไม่สามารถไปพิสูจว่ามันใช่หรือไม่ใช่ได้ใช่ไหมคือมาตรฐานเรื่องการใช้ข้อมูลที่เป็นสากลและเป็นกลางเรื่องนี้มันก็ยังน้อยอยู่ ความน่าเชื่อถือของข้อมูลซึ่งมันไม่ได้อยู่ใน priority สูงสุดของการจัดการข้อมูลใหม่ของรัฐเพราะมันมีเรื่องอื่นซึ่งเข้าถึงปากท้องคนมากกว่าที่กำลังพยายามจัดการกันตอนนี้อาทิเช่นเรื่องการทำบัตรประชาชนให้ทั่วถึงประชาชนแฝงอาทิเช่นเรื่องของ One Map One Map คือการที่แต่ละหน่วยงานสุดท้ายใช้แผนที่ผืนเดียวกันในการที่จะตรวจสอบว่าที่ดินตรงนี้ทับกันหรือเปล่าบลาๆอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใน agenda เร่งด่วนมากกว่าการแบบ KPI การจัดการเรื่องขยะที่เป็นมาตรฐานของหน่วยงานรัฐทั้งหมดมันจะเป็นยังไงต้นนี้นะฮะแล้วก็อันนั้นต้นทางกลางทางแล้วปลายทางต่อก็คือตอนนี้เรามีบ่อฝังกลบทั่วประเทศอยู่ผมจำจำนวนไม่ได้แล้วเกือบ 2,000 ใช่ไหมครับซึ่งในนั้นมันมีแค่100 กว่าที่ไม่ถึง200ที่ถูกตามหลักครับซึ่งถูกตามหลักเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะไม่ได้ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะทำหลายอย่างมากก่อนจะเอามาฝังกลบแต่ถ้าคุณต้องฝังกลบจริงๆเนี่ยคุณก็ต้องมีผ้ารองสารเคมีปนเปื้อนต้องมีบ่อน้ำชะซึ่งทำให้น้ำขยะแทนที่จะลงสู่ทะเลลงสู่ท่อเลยมีที่ไปพักและบำบัดมันได้มีที่คลุมข้างบนเพื่อให้ก๊าซมีเทนที่มาจากการย่อยสลายของขยะชีวภาพไม่ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศมีอย่างนั้นแค่100 กว่าที่คือประมาณ 10% อ่ะที่เหลืออีกเกือบ 2,000 ที่คือตามดีตามเกิดนะฮะก็เรียกว่าเทกองแล้วเทไปภูเขากันไปถึงเวลาเต็มปุ๊บก็เผาทิ้งเพื่อเคลียร์พื้นที่แล้วก็กองต่อหรือไม่ก็ย้ายที่ไปล็อตอื่นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้เราไม่มีกฎหมายเลยบังคับให้เขาไม่ทำอย่างนี้เลยทำอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมาย ไม่มีการบังคับใช้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นอาจจะมีคนไปแจ้งความพรบรักษาความสะอาดได้แต่ก็แทบไม่เกิดขึ้น
นะครับในกรณีอย่างนั้นกฎหมายเดียวที่บังคับคือองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ในการจัดเก็บขยะซึ่งถ้าจะเอาทำตามกฎหมายก็คือว่าเขาไปเก็บขยะจากหน้าบ้านคุณมาให้คุณคือถูกกฎหมายแล้วนั่นคือจบแล้วในหน้าที่ตามกฎหมายจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้สรุปพรบขยะเราจะเกิดขึ้นไหมครับถ้าในสภาพการเมืองตอนนี้ผมว่ายากซึ่งไอ้ยากตัวนี้มันไม่ใช่แค่ของพรรคประชาชนอันเดียวที่เป็นร่างเสนอด้วยมีร่างของกรมควบคุมมลพิษด้วยซึ่งว่าเรื่องระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนก็ขยะก็เป็นหนึ่งในหัวข้อในนั้นนะฮะคือมีผู้ที่ใส่ใจทำงานอยู่ในสภาอยู่พอสมควรแต่ว่าเท่าที่ผมรู้ตอนนี้พรรคการเมืองอื่นๆที่ไม่ใช่พรรคประชาชนเนี่ยยังไม่เห็นมีการเข้าไปแตะเรื่องนี้เยอะขนาดนั้นซึ่งจริงๆเราอยากให้มีหลายๆพรรคเข้าไปแตะเพราะว่ามันจะเกิดโมเมนตัมในสภาที่ถึงแม้เห็นไม่ตรงกันในเชิงรายละเอียดแต่ว่าเห็นพ้องกันในฉันทามติว่าเรื่องนี้ต้องมีพรบขึ้นมาซึ่งตรงนี้มันยังไม่ใกล้จะเกิดเลยครับมันไปอยู่กับประเด็นอื่นๆค่อนข้างเยอะในตอนนี้นะครับซึ่งถ้าสมมติเกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงการเมืองขึ้นมาอยู่ดีทุกพรรคบอกโหยเรื่องขยะเป็นเอเจนดาหลักเลยสิ่งที่จะตามมาคืออะไรก็คือว่านอกจากร่างของพรรคประชาชนแล้วอาจจะมีร่างของพรรคอื่นๆส่งเข้าไปประกบเพื่อที่เป็นการบอกว่าพรรคประชาชนเห็นว่าการจัดการขยะต้องเป็นแบบนี้นะพรรคประชาธิปัตย์เห็นแบบนี้พรรคเพื่อไทยเห็นแบบนี้อะไรส่งเข้าไป 3-4 ร่างก็ได้ยิ่งหลายร่างก็ยิ่งดีพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะประธานสภาก็จะมัดรวมกันส่งเข้าไปในรัฐสภาเพื่อให้เขาโหวตผ่านวาระหนึ่งกันว่าอ้าวเฮ้ยเราต้องมีพรบขยะกันนั้นในประเทศไทยทุกคนแบบเห็นด้วยไหมเห็นด้วยครับเห็นด้วยปุ๊บก็ตั้งคณะกรรมการวิสามัญประชุมกันไปอีกเกือบปีเพื่อคุยกันรายมาตราเลยว่าแบบมาตรา1มาตรา2มาตรา3ต้องอะไรยังไงเช่นเดียวกับที่พรบอากาศสะอาดกำลังเกิดขึ้นอยู่ครับแล้วเสร็จแล้วก็จะได้ร่างพรบจัดการขยะของประเทศไทยพศ2568หรือ69มาอย่างเงี้ยนะฮะก็ส่งเข้าไปสภาอีกก็โหวตกันอีกรอบผ่านวาระ2อาจจะต้องกลับมาแก้อีกพอกลับมาแก้ปุ๊บพอผ่านวาระ3ก็คือคอนเฟิร์มนี่คือกฎหมายบ้านเราครับซึ่งกว่าจะถึงจุดนั้นแบบนั่นคืออย่างเร็วที่สุดในโลกจินตนาการจริงคือ3ปีครับผมว่านะแต่ว่าในความเป็นจริงคงอีกนานกว่านั้นเยอะเพราะว่า3ปีคือถ้านับจากจุดที่เกิดฉันทามติทางการเมืองไปสู่การออกกฎหมายแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดโมเมนตัมทางการเมืองนั้นเลยนะครับซึ่งโมเมนตัมทางการเมืองก็มาจากโมเมนตัมทางสังคมซึ่งแปลว่าสังคมก็ต้องดีมานด์สิ่งเหล่านี้ก่อนต้องเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญก่อนหรืออย่างน้อยถ้าสังคมไม่ดีมานด์คนในวงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ต้องดีมานด์ซึ่งรวมถึงข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงคนที่ทำงานธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องขยะอะไรก็ตามแต่ด้วยหรือว่าแม้กระทั่งภาคคอร์ปอเรทที่เป็นผู้ผลิตแพคเกจจิ้งทั้งหลายก็ต้องดีมานด์สิ่งเหล่านี้ซึ่งมันยังก็มีบ้างแต่ก็มีในส่วนน้อยนะครับผมในฐานะที่ทำงานในส่วนของเรื่องของการรณรงค์หมายถึงตัวผมเองนะฮะผมรู้สึกว่าผมเห็นคนพูดเรื่องขยะเยอะขึ้นแต่ดีมานด์ยังไม่พอใช่ไหมฮะผมว่าคนพูดเรื่องขยะเยอะขึ้นจริงตอนนี้แต่จะไปจบที่เรื่องเริ่มที่ตัวเราซะเยอะซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับอย่างน้อยมันก็ปลุกกระแสและจิตสำนึกขึ้นเยอะเรื่องการแยกขยะแต่ในฐานะนักรณรงค์ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือผมเนี่ยเราจะลิงก์ให้โมเมนตัมตรงนั้นจากความคอนเซิร์นไปสู่ความการเรียกร้องความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างได้อย่างไรเนี่ยในเชิงแบบจากภาคสังคมเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันครับถ้าคุณอยากเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันของคุณมันต้องพึ่งเอฟฟอร์ตส่วนตัวกันเยอะมากระบบสมมุติว่าเต็ม100เนี่ยระบบอาจจะช่วยเราได้ 5% อีก 95% ต้องไปขวนขวายหาเอาเองอะไรเงี้ยซึ่งนี่คือเหตุผลที่สิงห์ก็คือตัดสินใจเข้าไปทำงานตรงนี้ด้วยใช่เรื่องขยะก็เป็นเรื่องที่โฟกัสเป็นหลักแต่แน่นอนมันก็มีประเด็นสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่เราสนใจแต่เรื่องที่เราพอจะมีความรู้และเข้าใจมาหน่อยก็คือเรื่องขยะครับแล้วคิดว่าในเรื่องของการเมืองมันจะแก้เรื่องพวกนี้ได้ไหมครับเพราะว่าเราไม่อยากจะอยู่ในของการรณรงค์อีกต่อไปแล้วมันต้องเข้าไปแก้ในเรื่องโครงสร้างเนี่ยก็ต้องทำนะครับถ้ามองอย่างมีความหวังก็คือว่าถ้าเราไม่บังคับตัวเองต่างชาติก็บังคับเราคือตอนนี้ถ้าเรามีออกกฎหมายของไทยก็ดีเป็นเรื่องดีมากๆเพราะว่ามันจะเข้าไปสู่ระดับท้องถิ่นจริงๆได้เยอะแต่ถ้าสมมติว่าต่างชาติถ้าเราไม่ทำเองเนี่ย
ยังไงต่อไปบริษัทใหญ่ๆที่เขาต้องทำการค้ากับต่างชาติอ่ะมันจะโดนบังคับทางอ้อมอยู่แล้วนะครับโดยการที่คู่กรณีคู่ค้าเขาก็จะแบบตรวจเช็คคาร์บอนฟุตพริ้นท์คุณตรวจเช็คการให้สวัสดิภาพแรงงานของคุณบลาๆอะไรเงี้ยบริษัทที่ทำการค้าเหล่านี้ก็ต้องตรวจต่อเนื่องมาอย่างซัพพลายเชนแล้วก็เป็นการบังคับไปในตัวแต่มันก็ไม่มีทางถึงประชาชนใน A ใน B ใน C ทั่วไปได้ที่จะเกี่ยวข้องตรงนั้นนะครับยังไงก็ต้องการกฎหมายมาครอบคลุมตรงนี้ซึ่งผมเองก็ตอบไม่ได้แล้วครับว่ามันจะถึงฝั่งฝาเมื่อไหร่แต่อย่างน้อยผมเข้ามาในตรงจุดนี้ผมก็รู้สึกว่าในสภาก็ยังมีคนที่อินกับเรื่องนี้แล้วเชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่จริงๆอยู่แล้วคนเหล่านั้นก็ทำงานอย่างไม่รู้จักหลับไม่รู้จักนอนทุกวันเพื่อดันเราเข้าไปใกล้ตรงนั้นทีละนิดแต่เราก็อยู่ช้ากว่าประเทศอื่นๆค่อนข้างเยอะมากในเชิงกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมนะครับผมก็หลายคนบอกว่าอเจนดาเรื่องนี้มันจะสำคัญก็ต่อเมื่อเรื่องปากท้องเราอิ่มกันแล้วแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องปากท้องแล้วนะฮะเพราะผมไม่พูดแค่เรื่องขยะนะแต่ทุกคนเห็นน้ำท่วมกันแล้วเห็นเรื่องไฟป่ากันแล้วเห็นเรื่องการท่องเที่ยวกันแล้วแบบคือสิ่งแวดล้อมมันกำลังตอบสนองกับการกระทำพวกเราอย่างชัดเจนแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันกลับมากระทบชีวิตทุกคนเยอะมากๆนะครับซึ่งบางอย่างก็เป็นเรื่องที่พวกเราในฐานะคนไทยยังพอควบคุมกันได้บ้างบางอย่างก็เหนือการควบคุมของเราเรื่อง climate change ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราต้องยุ่งกับเวทีโลกใช่หรือว่าเรื่องอย่างผมเพิ่งไปถ่ายน้ำโขงมาอย่างเงี้ยโอ้โหมีปัญหาเรื่องตะกอนดินเรื่องระดับน้ำขึ้นลงฉับพลันเรื่องปลาหายไปซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นปัญหามาจากเขื่อนในประเทศจีนนะครับแล้วไทยเราอยากอนุรักษ์น้ำโขงแต่ให้ตายยังไงเราก็ไปยุ่งกับเขื่อนจีนไม่ได้ดีอะไรเงี้ยบางอย่างก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราไปเยอะเหมือนกันมันเริ่มเข้มข้นแล้วก็ซีเรียสขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาเบรกกันนิดนึงนะครับแล้วเข้าสู่ช่วงท้ายรายการผมก็มีเตรียมคำถามสนุกนะฮะหวังว่าจะสนุกแล้วกันสักหนึ่งอันก็บอกนะครับโอเคเป็นคำถามสุ่มครับผมหยิบแล้วก็ตอบมีกี่อันมีอันเดียวหมายถึงว่าในนี้น่าจะมีสัก10คำถามได้มั้ยโอเคสิ่งที่ได้มาก็คือโอเคกลับด้านถ้ามีโอกาสสัมภาษณ์ใครก็ได้บนโลกทั้งที่มีชีวิตอยู่และจากไปแล้วอยากสัมภาษณ์ใครและอยากถามอะไรโอ้โหขอคิดแป๊บนึงนะเป็นคำถามที่ต้องใช้เวลาคิดเหมือนกันนะเอาเราออกจากโลกของสิ่งแวดล้อมแป๊บนึงนะโอเคสิ่งหนึ่งซึ่งผมสนใจมาเยอะมากคือเราก็ไปถ่ายที่แอฟริกาค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็ไปถ่ายผลพวงของการล่าอาณานิคมมาค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ได้เห็นผลพวงของการค้าทาสมาค่อนข้างเยอะสิ่งที่เราสงสัยมาตลอดคือพ่อค้าทาสสมัย 200-300 ปีก่อนเขามองโลกยังไงแล้วทำไมเขาถึงไม่รู้สึกว่านี่เป็นสิ่งผิดเลยในอดีตการการที่มนุษย์ถูกซื้อขายเป็นสินค้ากันในท้องตลาดสมมติเราย้อนเวลากลับไปได้เราอยากสัมภาษณ์ผู้จัดการบริษัทค้าทาสหรือเรือค้าทาสหรืออะไรก็ตามคนที่อยู่ในวงการนั้นนะแต่เราไม่ได้พกมุมมองปัจจุบันเขาแต่เราอยากเข้าใจ psychology ว่าทำไมมนุษย์เราอยู่จุดนั้นได้วะจุดที่แบบรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนี่เป็นเรื่องปกติมากเลยอะไรเงี้ยแล้วถ้าเราจะดึงมุมมองเหล่านี้กลับมาในปัจจุบันก็คือว่ามันเป็นไปได้ไหมกับสิ่งที่เราทำอยู่เป็นปกติในทุกวันนี้ที่พอเราตื่นรู้มากกว่านี้ในฐานะสปีชีส์ร่วมกันมันจะกลายเป็นเรื่องที่แบบโคตรแบบคิดไม่ออกแล้วคนทำไปได้ยังไงเช่นการที่เรามีโรงงานเพื่อเชือดคอวัวเชือดคอหมูโดยเฉพาะในตอนนี้เราจะยกตัวอย่างนี้เลยคือตอนนี้มันดูเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแต่อีก 200-300 ปีเราจะนั่งมองแล้วแบบโหบรรพบุรุษกูทำอย่างนี้กันได้ยังไงหรือเปล่าอาจจะฟังดูเหมือนเราเปรียบเทียบสุดโต่งไปหน่อยแต่ว่าถ้าเทียบกับตอนสมัยนู้นในการค้าทาสแล้วเรามองกลับไปตอนนี้คือแบบทำไปได้ยังไงวะไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะมีหลายอย่างเซตใหม่ๆเช่นตอนนั้นเราใช้พลาสติกกันเยอะขนาดนั้นได้ยังไงหรือเราปล่อยให้ทะเลเราไปถึงจุดนั้นได้ยังไงเป็นต้นอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเราสังเกตระหว่างยุคค้าทาสกับยุคปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำให้แรงงานทาสเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงก็เพราะแรงงานทาสไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นในระบบเศรษฐกิจปัจจุบันแล้วในการผลิตซึ่งอะไรมาแทนที่ก็คือเทคโนโลยีและเครื่องจักรใช่ไหมครับซึ่งมันก็อนุญาตให้เรามีพื้นที่ทางจริยธรรมให้สูงส่งขึ้นได้
เพราะเรามีเครื่องมือที่ดีมากพอที่จะมาแทนที่การกดขี่ซึ่งกันและกันเช่นเดียวกันถ้าไม่นับเรื่องยูเครนรัสเซียนะครับเราก็ไม่มีสงครามที่ประเทศ A ไปบุกประเทศ B เพื่อยึดทรัพยากรมาเป็นชาติแล้วกูจะเอาดินแดนมึงอะไรเงี้ยมันไม่มีมานานแล้วนะครับจนกระทั่งเกิดตรงรัสเซียยูเครนนี่ทุกคนก็งงว่าโหยังมีอีกเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีวิธีการที่เราจะเติบโตร่วมกันด้วยการค้าขายเกิดขึ้นใช่ไหมครับเราก็หวังว่ามุมสิ่งที่เราเป็นปัจจุบันเนี้ยหลายๆอย่างเหมือนเรากำลังหันหัวลงไปทิศทางที่ลงเหวมากเลยในฐานะมนุษย์นะและความสัมพันธ์กับดาวเคราะห์ดวงนี้แต่มันอาจจะถึงจุดหนึ่งซึ่งสุดท้ายสิ่งที่มาเซฟพวกเราไม่ใช่การตื่นรู้เชิงจริยธรรมหรือการโกกรีนอะไรมากมายแต่เกิดนวัตกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเบนเข็มทิศของสังคมเราไปได้เลยแล้วเรามองย้อนกลับมาทีหลังเราอาจจะมีสิทธิ์ในการมานั่งวิพากษ์และมองเห็นวิถีชีวิตปัจจุบันนี้ว่ามึงเบ้อกับชิบหายเพราะเรามีเครื่องมืออะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบใช้ชีวิตอย่างสมดุลได้มากกว่านี้อีกเยอะในอนาคตนั่นคือทางรอดหนึ่งที่ผมว่าเป็นไปได้ในอนาคตนะครับคือเกิดนวัตกรรมอะไรบางอย่างเลยที่เบนเข็มชีวิตและสังคมมนุษย์ไปเลยมันนวัตกรรมที่ใหญ่พอๆกับอินเทอร์เน็ตพอๆกับรถยนต์พอๆกับเครื่องบินอะไรเงี้ยโปรตีนชนิดใหม่ที่เราไม่จำเป็นต้องทำปศุสัตว์ขนาดนี้แล้วไม่ต้องฆ่าหรือต้องไปเนื้อสัตว์ปลูกในกระถางแล้วก็ได้มาเป็นเนื้อปกติเลยอะไรเงี้ยนะฮะอันนั้นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะแต่รวมไปถึงเรื่องพลาสติกเรื่องการปล่อยคาร์บอนด้วยถ้าเราเกิดซอร์สพลังงานแบบใหม่ซึ่งแบบต่อไปทุกคนเดินแล้วปั๊มแบตไปด้วยพร้อมกันอย่างเงี้ยคือภาพที่คุณเดินแล้วคุณผลิตพลังงานทีละแบบกี่เมกะวัตต์ไม่รู้ไปพร้อมกันอ่ะคุณก็ไม่ต้องมาคุยเรื่องเชื้อเพลิงฟอสซิลกันอีกแล้วครับก็สิ่งเหล่านี้ผมว่ามันน่าสนใจว่าถ้ามุมมองผมคิดว่ามันอาจจะเป็นหนทางเดียวที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้เพราะว่าถ้าเราพูดเรื่องการเปลี่ยนทิศทางการจัดการสังคมเชิงการเมืองเชิงจริยธรรมอะไรเงี้ยความเป็นไปได้มันน้อยมากสำหรับมนุษย์ 8,000 กว่าล้านคนตอนนี้นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้มันก็จะดำเนินถึงจุดที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่เป็นมิตรกับเราซะจนที่เราจะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่อยู่ไม่ได้ตามสภาพพายุสภาพไฟป่าสภาพดินถล่มที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ซึ่งถ้าเรามองไกลไปกว่าพวกเราอีกนะสมมติว่าเราตายหายไปจากโลกนี้หมดเลยแล้วก็อีก10 ล้านปีหรือ100 ล้านปีเกิดสิ่งมีชีวิตมีความชาญฉลาดขึ้นมาใหม่บนโลกใบนี้เราจะกลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลให้เขานะให้เขาเอาไปขุดเราไปเผาต่อ แล้วเราก็ทำให้โลกร้อนกลับมาอีกครับคือวัฏจักรไงแม่งเป็นไซเคิลเราทำให้โลกร้อนไปรอบหนึ่งแล้วอีกหลายล้านปีเราจะได้ทำให้โลกร้อนอีกรอบด้วยการเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลเป็นต้นคือทุกอย่างมันแบบถ้ามองให้ขำมันก็ขำดีแหละว่าแล้วพอมองในมุมมองที่ไปข้างหน้างั้นมันก็ไม่มีอะไรสำคัญจริงๆเลยหมายถึงว่าแม้กระทั่งการสูญพันธุ์ของมนุษย์ก็เป็นแค่เฟสหนึ่งของไซเคิลอันใหญ่หลวงนี้แต่ถ้าเรามองในฐานะมนุษย์เราก็อยากให้เผ่าพันธุ์เรารอดครับแล้วผมเองในความเห็นคนที่ทำงานด้านนี้ผมก็รู้สึกว่าต้องพึ่งนวัตกรรมถ้าเราพูดถึงคน 8,000 กว่าล้านคนพร้อมกันแล้วการย้อนกลับไปสัมภาษณ์พ่อค้าทาสมันอาจจะให้มุมมองอะไรบางอย่างเราก็ได้ที่จะนำเราไปสู่จุดนั้นได้ชอบไอเดียของการที่ย้อนกลับไปคุยในเรื่องที่มันแบบเป็นเรื่องที่มันเปลี่ยนผ่านหาวิธีใหม่ได้แล้วเพื่อที่จะหาโซลูชันในอนาคตต่อไปว่าเราจะเปลี่ยนผ่านจากตรงที่เราเป็นเนี่ยไปสู่ตรงที่ดีกว่านี้ยังไงได้บ้างครับสนุกครับโอเคฮะวันนี้เข้มข้นมากๆครับแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะขอเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้นะครับในทุกๆโปรเจกต์ที่ทำอยู่นะครับก็หวังว่าคนที่คิดถึงนะครับทั้งเถื่อน Channel เถื่อน Travel แล้วก็คุณสิงห์เนี่ยจะได้อัปเดตกันนะครับว่าคุณสิงห์หายไปไหนมานะครับแล้วก็รอติดตามกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคโปรเจกต์แล้วก็สิ่งที่ช่วยอยู่ในสภานะครับผมมีคำถามอีกนิดเดียวครับคุณจะเป็นสสไหม คุณจะรับสมัครลงรับสมัครเลือกตั้งไหมต้องมีคนถามคำถามนี้แน่เลยก็ไม่ได้เนื้อหอมถึงขั้นมีคนทาบทามอะไรขนาดนั้นแต่ขณะเดียวกันก็มีถ้าอยากเข้าจริงๆก็มีช่องทางให้เอาตัวเองเข้าไปแหละนะแล้วอยากไหมอยู่ในขั้นตอนพิจารณาอยู่ว่าคือแง่หนึ่งเราอยาก make impact ครับจริงๆแต่อีกแง่หนึ่งก็คือว่าเรากำลังพิจารณาทักษะส่วนตัวของเราว่าเราเหมาะกับงานนี้จริงหรือเปล่าครับเพราะบางอย่างถึงแม้คิดว่าอยากสร้างประโยชน์แต่เข้าไปแล้วทำไม่เก่งอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าเราจะได้ประโยชน์ขนาดนั้น เราอาจจะเหมาะกว่าหรือเปล่ากับการกลับมาอยู่ในโหมดนักสื่อสาร แต่ว่าเป็นนักสื่อสารที่ข้อมูลปึกมากเพราะเอาตัวเองอีกขาหนึ่งไปอยู่ในสภาด้วยอะไรเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกเราได้ทำมากกว่าเดิมตรงที่แต่ก่อนพูดแค่เรื่องการรณรงค์เรื่องการปลูกจิตสำนึกตอนนี้พูดได้เลยพรบ ABCD ไปถึงไหนแล้วบ้าๆอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเราเป็นสสแล้วสมมุติว่าเราไปทางสายนั้นเราก็ไปทำงานเบื้องหลังขณะเดียวกันเราก็กลับมาสื่อสารกับสังคมได้อีกทีคือทุกอย่างมันมีบาลานซ์ของมันแต่ว่าตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงคิดกับตัวเองอยู่แล้วก็ยังไม่ต้องตัดสินใจจนกว่าโปรเจกต์ปัจจุบันนี้จะจบเพราะว่า ตอนนี้ก็คือเริ่มมา2 ปีแล้วก็โอเคกูต้องเอาให้จบอะถ้าไม่จบก็เสียชาติเกิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ครับผมก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณวรรณสิงห์มากนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินกรีนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามได้ที่ช่องก้องกินกรีนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ